รื่องของเราผมก็เรียกว่ามันเป็นco-op to research นะก็คือ co-op ก็คืองานสากิจศึกษานี่แหละนะครับแล้วก็เราเพื่อที่จะไปทำ internal research fund ก็คือว่าทุนวิจัยภายในของเรานะครับด้วยตัวช่วยเอไอเนาะนะครับก็ทำไมต้องขอทุนวิจัยภายในแล้วก็จากโครงงานนักศึกษานะโครงการสากิจนะครับหรืองานนวัตกรรมถ้าอาจารย์ไม่ได้เชื่อมโยงกับงานสากิจเนี่ย ก็มันดียังไงเนาะมันดียังไงก็อาจจะทบทวนหน่อยก็คือเป็นการงานวิจัยที่ใช้ประโยชน์ได้จริงผมว่าเนี่ยสำคัญให้แก่ภาคธุรกิจอุตสาหกรรมนะท่าของเราท่าของศรีปทุมเนี่ยจะเป็นท่าที่ทำจริงอะเราไม่ได้เป็นทำไองานวิจัยเชิงลึกที่สลับซับซ้อนแล้วเอาไปใช้ได้จริงไม่ได้เราต้องทำอะไรที่มันเป็นความต้องการจริงๆใช้ได้จริงมีประสบการณ์ทางวิชาชีพคืออาจารย์เนี่ยสามารถที่จะเติมประสบการณ์ทางวิชาชีพพอได้ทำงานร่วมกับสถานประกอบการเนี่ย อาจารย์จะเรียนรู้ว่าเขาทำอะไรกันอยู่ในอุตสาหกรรมแล้วก็เอาความรู้ตรงนั้นเนี่ยประสบการณ์นั้นน่ะเอามาสอนในชั้นเรียนได้นะครับการทำหลักสูตรการทำรายวิชาเราต้องกำหนดเขาเรียกว่า Course Learning Outcome ใช่ไหม CLO เนี่ยไอ้ตัว Learning Outcome ที่จะกำหนดเนี่ยมีปัญหามากๆกับไม่ใช่เฉพาะเรานะมหาวิทยาลัยรัฐเขาก็มีปัญหาเพราะว่าอาจารย์อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ทางวิชาชีพมากเท่าไรทำให้ทำให้เกิดปัญหาว่าแล้วเราไอ้ที่สอนไปเนี่ยมันเอาไปใช้ยังไงเหรอ หน้างานเขาใช้อะไรกัน เขาทำอะไรกันเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้อาจารย์สามารถเชื่อมโยงกับวิชาชีพได้เนียนขึ้นได้ลึกขึ้นนะครับแล้วก็อาจารย์ก็มีเครือข่ายธุรกิจอุตสาหกรรมทั้งอาจารย์ทั้งคณะพอเราไปทำอะไรที่มีประโยชน์กับเขาเป็นพาร์ตเนอร์เขาก็จะพึ่งเราเป็นที่พึ่งให้เขาได้เราก็จะมีเครือข่ายสมมุติเราทำยืนเราไม่ควรจะเปลี่ยนสถานประกอบการเยอะๆบ่อยๆทุกเทอมเรายืนไปที่หนึ่งอะที่เราเห็นว่าเป็นตัวหลักของเราอะที่เราอยากจะพาร์ตเนอร์กับเขาอะ นะครับเขามีสโกปงานที่ดีหน่อยมีอะไรมีประเด็นปัญหาแล้วเขายินดีที่จะทำร่วมกับเราพอเราทำยืนไปเรื่อยๆหลายๆครั้งเนี่ยหลายๆเทอมเนี่ยเราจะเป็นพาร์ตเนอร์กับเขาเลยนะครับเราก็สามารถจะส่งนักศึกษาไปบ่มเพาะให้เขาช่วยมีส่วนร่วมในการพัฒนานักศึกษาเราได้ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น trend ที่มันจะต้องไปเขาเรียกว่า co-creation เพราะว่าการผลิตกำลังคนไปสู่ภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าภาคอุตสาหกรรมเขาไม่มาร่วมผลิตด้วย เพราะมันจะไม่รู้อะอาจารย์ที่เขาคิดเราก็คิดเอาเองถูกไหมทำตามหลักสูตรทำตามคำอธิบายรายวิชาแต่ว่ามันไม่เป็นไปไม่ได้หรอกว่าเอ่อจะให้ตรงใจอุตสาหกรรมแต่ละประเภทเนี่ยเขาต้องมาร่วมผลิตกับเราด้วยผมก็ต้องบอกภาคอุตสาหกรรมว่าอย่าบ่นอย่างเดียวคุณต้องมาลงทุนกับเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีเครือข่ายที่เข้มแข็งสะสมประสบการณ์งานวิจัยเชิงประยุกต์นะครับซึ่งมันสอดคล้องกับเป้าหมายของมหาวิทยาลัยอยู่แล้วแล้วก็โอกาสต่อ ยอดสู่ทุนภายนอกนะครับในงบของโครงการทุนวิจัยภายในเนี่ยอาจารย์จะได้แคชมาใช้อยู่ประมาณ40,000กว่าบาทเกือบ50,000แต่ถ้าเกิดไปขอทุนภายนอกมันก็ขยับขยายเป็นหลักแสนเป็นหลักล้านเป็นหลัก10ล้านได้นะครับแล้วก็แต่ว่ามันต้องไต่เต้าต้องมีประสบการณ์สะสมนะครับมีของว่าเคยทำทุนวิจัยอะไรมาเราได้อะไรมานะครับประสบการณ์จากที่ทางศรีปทุมที่ชลบุรีเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังว่า โดยมากไอ้งานวิจัยที่อาจารย์เขาขอทุนเขาเรียกว่าบพขเนี่ยเขาขอทุนได้หลายล้านเนี่ยมันเริ่มมาจากที่เป็นโครงงานนักศึกษาในชั้นเรียนนี่แหละนักศึกษาไปส่งไปหาผู้ประกอบการภาคธุรกิจแล้วได้ประเด็นขึ้นมาพอได้ประเด็นขึ้นมาเขามาหมุนต่อมาทำต่อเป็นโครงการแล้วก็มาเขียนขอทุนเริ่มจากวิจัยภายในไปขอทุน FF คือทุนพื้นฐานเล็กๆมาไม่กี่แสนขึ้นไต่ขึ้นมาเป็นหลักล้านหลายๆล้านขึ้นมานะครับได้ค่าตอบแทนอาจารย์ได้ค่าตอบแทนเพิ่ม ถูกไหมทำอยู่แล้วอะตอนแรกปกติทำฟรีใช่ไหมอาจารย์ทำด้วยความรักนะเราก็ทำไปแต่ว่าพอเราได้ทุนมาเรามา allocate เป็นบัดเจตให้ตัวเรามาทำมาเดินทางดูแลได้นักศึกษาได้เข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ allocate ส่วนหนึ่งให้เป็นทุนนักศึกษาเป็นทุนค่าเทอมถ้ามันดูได้ผมคิดว่าเป็นค่าเทอมสำหรับเทอมสาหกิจได้เลยรุ่นมาได้ประมาณเกือบ50,000เนี่ย ค่าเทอมนักศึกษาน่าจะอยู่ประมาณ15,000มั้งก็เป็นผู้ช่วยวิจัยนักศึกษาเนี่ยเป็นผู้ช่วยวิจัยทำไปนะครับแล้วก็เอามา allocate เป็นค่าเทอมแล้วก็ที่เหลือก็มาเป็นค่าแรงค่าใช้จ่ายของอาจารย์เป็นค่า consult เป็นค่าตอบแทนนักวิจัยแล้วก็สุดท้ายคือเป้าหมายคือเราได้พัฒนานักศึกษาอย่างมีคุณภาพด้วยถูกไหมถ้าเราไม่ได้มีใครมาบังคับเราดูแลนักศึกษาไปเรื่อยๆตามเวลาว่างของเราอะบางทีเราก็มีงานเยอะนะอาจารย์ บางทีเราก็ไม่โฟกัสแต่พออย่างเงี้ยเราได้เฟรมได้กระบวนการมีกรรมการคอยควบคุมเป็นไปตามกระบวนการมาตรฐาน
เลยทำให้การดำเนินการไปเนี่ยมันมีคุณภาพนะครับเราก็ได้นักศึกษาปีคุณภาพออกไปไอกระบวนการทำวิจัยเนี่ยจริงๆมันก็จะมีอยู่5ขั้นตอนเขาเรียกว่ากระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องอะเป็นกระบวนการที่เขาเรียกว่าเอ่อกระบวนการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนฉะนั้นเวลานักศึกษาเองหรืออาจารย์เองเนี่ยทำงานกระบวนการวิจัยเนี่ยมันคือกระบวนการแก้ปัญหาทุกๆเรื่องเลยไม่ใช่เฉพาะทำวิจัยทางวิชาการนะอาจารย์จะแก้ปัญหาเรื่องอะไรใช้หลักอย่างเนี้ย ทำได้หมดนะครับทำได้หมดนะครับโอเคดียังไงนะอันนี้ดียังไงนะครับแล้วเหมาะกับใครล่ะเหมาะกับใครนะครับก็คืออาจารย์ทุกท่านนั่นแหละนะครับที่ดูแลนักศึกษาสาหกิจนะครับหรือโครงงานที่มอบหมายในระหว่างชั้นเรียนอาจจะไม่ใช่โครงงานสาหกิจก็ได้นะอาจจะเป็นมินิพรอเจกต์อย่างที่เล่าของอาจารย์ที่ชลบุรีเนี่ยเขาไม่ได้งานวิจัยเขาไม่ได้เริ่มต้นจากโครงงานสาหกิจเขาเริ่มต้นจากงานในชั้นเรียน มอบหมายให้นักศึกษาไปหาผู้ประกอบการไปคุย30คนมันจะมีประเด็นเด็ดๆเข้ามาเนี่ยอยู่2-3ประเด็นแน่ๆซึ่งเข้ามาขยี้ต่อขยายผลต่อเป็นเชิงวิจัยได้นะครับแล้วก็ต้องการพัฒนางานวิชาการอาจารย์ก็ต้องมี career path ใช่ไหมพวกเราเป็นนักวิชาการเราก็ต้องทำผลงานที่เป็นเชิงวิชาการเป็น career path เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นรองศาสตราจารย์หรือว่าเป็นอยู่ในกรรมการต่างๆพอเรามีความเชี่ยวชาญเนี่ยเราก็ไปอยู่ในกรรมการในสมาคมต่างๆได้นะครับแล้วก็สร้างเครือข่ายทางด้านอุตสาหกรรมและวิชาการแล้วก็ต้องการเริ่มต้นงานวิจัยใช่ไหมหรือบางท่านอาจจะมีงานวิจัยทำอยู่แล้วนะแต่หลายท่านก็ดูแลนักศึกษาสาหกิจอยู่แล้วก็เอาตรงเนี้ยมาสวมแล้วก็ทำเพิ่มเข้าไปได้ไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิจัยมือใหม่อย่างเดียวนะครับก็พัฒนาได้ แล้วก็โอกาสที่จะพัฒนานักศึกษาคือสิ่งที่เราเป็นหัวใจหลักของวิชาชีพเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็สร้างรายได้จากงานวิชาการโอเคนะมาเป็นอาจารย์เนี่ยรายได้จากเป็นค่าเงินเดือนเป็นอาจารย์เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะอาจจะ50% 60% 70%อีกส่วนหนึ่งต้องมาจากการทำงานบริการวิชาการหรืองานวิจัยหรือการเป็น Consult เป็นที่ปรึกษา ต้องเป็นวิชางานอาจารย์เนี่ยมันกึ่งวิชาชีพอิสระมันเหมือนเปิดร้านตัวเองอะอาจารย์ต้องทำร้านตัวเองให้ดังให้ดีให้เด่นต้องปรับปรุงอยู่เรื่อยๆเหมือนอาจารย์เปิดช็อปเปิดธุรกิจตัวเองเลยนะเป็นอาจารย์เนี่ยจะมาพึ่งเงินเดือนอย่างเดียวเนี่ยไม่พอกินบอกกันตรงๆต้องทำงานวิชาการต้องทำงานธุรกิจต้องเอาความเชี่ยวชาญของเราเนี่ยไปทำมาหากิน แล้วเพราะมันจะเสริมกันอาจารย์ก็จะมีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพเอามาสอนเด็กพัฒนาหมุนต่อไปอย่างนี้นะครับมันเป็นกึ่งเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ Social Enterprise อะเราเป็นอาชีพงานวิชาการเนี่ยมันเหมือนเปิดธุรกิจที่เพื่อสังคมอะพัฒนาเด็กด้วยไม่ได้หวังผลกำไรสูงสุดพัฒนาคนพัฒนางานวิชาการพัฒนาประเทศชาติพัฒนาธุรกิจนะครับแต่เราต้องทำร้านตัวเองของเราให้เด่นให้ดัง ใช่ไหมเราต้องตั้งเป้าว่าเกษียณไปปุ๊บฉันต้องเป็นที่รู้จักในวงการเนี่ยพูดถึงเรื่องวงการบัญชีการเงินการบัญชีต้องนึกถึงฉันพูดถึงเรื่องของโลจิสติกส์ต้องนึกถึงฉันในวงการเนี่ยต้องเชิญฉันไปบรรยายต้องเชิญฉันไปเป็นกรรมการในประเทศเนี่ยคนต้องพูดถึงฉันนะครับอันนี้คือเป้าหมายของนักวิชาการโอเคนะครับ โอเคคราวนี้จังหวะที่ทำยังไงดีจังหวะที่ทำผมว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีสมมุติว่าเราขอทุนวิจัยกลางๆเทอมเนี่ยทุนได้รับทุนวิจัยภายในเนาะมันส่งได้ตลอดเขาก็จะพิจารณาทุก2เดือนเนาะแล้วก็เริ่มเตรียมการในเทอมนี้ถูกไหมเตรียมไปปุ๊บอาจารย์เนี่ยเป็นหัวหน้าวิจัยนะเป็นผู้ทำวิจัยแต่ว่ากระบวนการสาหกิจคือมีนักศึกษาเป็นผู้ช่วย เป็นผู้ช่วยเข้าไป เพราะนักศึกษาจะทำไม่เป็นหรอกใช่ไหมอาจารย์จะมีความรู้ความชำนาญในศาสตร์ของตัวเอง แล้วพอเทอมเนี่ยเตรียมการเซตอัปต่างๆคุยกับสถานประกอบการเตรียมแผนต่างๆเตรียมข้อมูลวางแมทริกต่างๆให้เรียบร้อยนักศึกษาเข้าไปในสถานประกอบการ1เทอม4เดือนเก็บข้อมูลประมวลผลอะไรต่างๆปุ๊บกลับมาอีกครึ่งเทอมสรุปแก้ไข correct ต่างๆเก็บข้อมูลเพิ่มเติมวิเคราะห์ผลต่างๆได้นะครับฉะนั้นมันก็จะเป็น12เดือน พอดีเนี่ยตรงกลางเนี่ยถ้าเป็น S curve ตรงนี้เป็น S curve เลี่ยๆเราเริ่มต้นแล้วช่วงที่ไปตรงกลางเนี่ยเป็น S curve ที่ชันหน่อยแล้วนี้ก็ค่อย wrap up ลงนะครับเพราะฉะนั้นโครงโครงการวิจัยของอาจารย์ถ้าทำสำเร็จเป็นโครงการทุนวิจัยมันจะต้องจบแน่
ภายใน1ปีไม่มียืดเยื้อเพราะอะไรเพราะนักศึกษาต้องจบไงถ้าอาจารย์ไม่จบนักศึกษาจะมาไล่บี้พวกเราถูกไหมมันต้องมีเนื้ออะไรที่มันเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ยแล้วเราตรงเนี้ยเราก็มา wrap up ในเชิงวิจัยของเราฉะนั้นมันจะถูกสโคปที่มันกลไกเนี่ยมันจะช่วยให้มันไปได้โอเคนะครับฉะนั้นเราพยายามจะเชื่อมกับงานวิจัยแบบกับโครงงานสาหกิจนะครับโอเคนะนี่จังหวะนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราวันนี้เราตั้งใจว่าจะให้ได้ร่างแต่ละท่านได้ร่างโครงการข้อเสนอขึ้นมาเลยนะครับแต่เป็นร่างนะเอาโครงยาวใช้ไม่ได้เพราะว่าเอไอมันคงจะหยาบอยู่อะเขาเรียกว่าโม่หยาบวันนี้เราจะโม่หยาบออกมานะครับระเบียบทุนวิจัยเดี๋ยวอาจจะชวนอาจารย์ดร.ศิวพรมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงถ้าเกิดไปที่ตรงนี้มันจะเป็นโฟลเดอร์มีแบบฟอร์มต่างๆอยู่นะครับงั้นอาจารย์เจี๊ยบมาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับหลักๆคือได้เงินเท่าไรอะ อันนี้หลายๆท่านน่าจะอยากรู้นะคะก็คือเอ่องบเนี่ยค่ะมันจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะจะเป็นค่าตอบแทนท่านอาจารย์ที่ทำวิจัยนะคะก็คือหัวหน้าโครงการวิจัยเนี่ยค่ะสูงสุดที่หัวหน้าโครงการจะได้รับนะคะก็ 27,000 บาทเบิกจ่ายได้2งวดนะคะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเจี๊ยบเล่าให้ฟังข้างในสไลด์นะคะอีกส่วนหนึ่งที่ท่านอาจารย์จะได้ก็คือค่าวัสดุอุปกรณ์นะคะค่าวัสดุอุปกรณ์เนี่ย 24,000 บาท เบิกจ่าย3งวดหลักเกณฑ์การให้ทุนวิจัยสำหรับบุคลากรภายในของเราเนี่ยค่ะก็คือว่าเราอ้างอิงตามประกาศของมนะคะประกาศที่48/2565จริงๆก็คือทำมาตั้งแต่ปี65แล้วล่ะค่ะเรามีประกาศตัวนี้ตั้งแต่ปี2565นะคะเพื่อที่จะสนับสนุนให้คณาจารย์ในมหาวิทยาลัยเรานะคะทำงานวิจัยนะคะงานวิจัยตัวรายละเอียดตรงเนี้ยนะคะจะแตกเป็น detail ไว้แล้วก็ส่วนเอกสารเนี่ยตัวประกาศก็จะอยู่ในโฟลเดอร์เหมือนกันนะคะเล่าให้ฟังคร่าวๆก็คือว่าตัวอ่าหลักเกณฑ์การให้ทุนตรงเนี้ยค่ะอยากให้อาจารย์ทำวิจัยร่วมกับการสอนนะคะทำวิจัยร่วมกับการสอนเพื่อพัฒนาทักษะการทำวิจัยเบื้องต้นเล็กๆก่อนนะคะตัวอ่างานวิจัยที่เราจะให้ทุนไปเนี่ยค่ะก็คือจะมีทั้งงานวิจัยที่เป็นงานวิจัยองค์ความรู้นะคะที่ใช้ methodology การวิจัยเพื่อให้ได้ตอบคำถามอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะในศาสตร์ของเราในสาขาของเรานะคะแล้วก็มีงานสร้างสรรค์งานในเชิงเรียกว่าอะไรนะคะงานฝั่งศิลปะงานสถาปัตยกรรมเป็นเชิงสร้างสรรค์นะคะงานเชิงสร้างสรรค์เนี่ยก็คืออ่าเรียกว่าเป็นไอเดียออกมาเป็นชิ้นงานแต่ต้องขอให้มีเอ่อหลักทางวิชาการเข้ามาผนวกในการนำเสนอนะคะส่วนอีกงานหนึ่งนะคะก็จะเป็นงานที่เป็นงานนวัตกรรมอย่างที่ท่านผู้ช่วยบอกไว้นะคะงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์หรือกระบวนการพัฒนางานให้ดีขึ้นอันนี้เอามาทำเป็นงานวิจัยได้นะคะซึ่งวิธีการเนี้ยค่ะหมวดที่3นะคะอาจจะเป็นการทำผลิตภัณฑ์สิ่งประดิษฐ์หรือว่าเป็นวิธีการจัดการบริหารอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ได้สิ่งใหม่ขึ้นมาแล้วก็มีประโยชน์ในการนำไปใช้งานนะคะอันนี้เป็นเงื่อนไขของการรับทุนนะคะง่ายมากเลยก็คือผ่านโปรแล้วผ่านโปรเวชั่นแล้วนะคะเป็นอาจารย์ประจำที่ผ่านโปรแล้วก็คือขอทุนวิจัยได้นะคะแล้วก็อ่าระยะเวลาการทำวิจัย1ปีนะคะแล้วก็เอาไปลดพันธกิจได้ด้วย3หน่วยกิตนะคะเขียนเป็นระเบียบไว้ก็คือว่าลดได้3หน่วยกิตนะคะลดได้3หน่วยกิตแล้วก็แต่ว่าค่าตอบแทน24,000เนี่ยจะลดลงเหลือ10,000บาทนะคะทีนี้ไอเดียของท่านผู้ช่วยชลทิศก็คือว่าในเมื่อเรามีสหกิจศึกษาอยู่แล้วนะคะอาจารย์ก็ต้องโคชนักศึกษาที่จะต้องไปสหกิจศึกษาอยู่แล้วแล้วก็ช่องทางของทุนวิจัยตรงเนี้ยค่ะก็คืออ่ามันเป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้มีงานวิจัยออกมาสำหรับท่านอาจารย์นะคะในการนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็เด็กๆได้บัดเจตด้วยท่านอาจารย์ได้บัดเจตด้วยนะคะก็คือเรียกว่าได้ประโยชน์2ต่อนะคะท่านผู้ช่วยชลทิศก็เลยมีไอเดียตรงนี้ขึ้นมาในการที่จะแมตช์เอาโครงการของสหกิจศึกษาเข้ามาบวกกับการขอทุนวิจัยภายในค่ะทีนี้ตัวนี้ค่ะงบประมาณนะคะงบประมาณที่เล่าให้ฟังค่ะก็คือหมวดแรกค่าใช้สอยวัสดุ 27,000 บาทสูงสุด 27,000 บาทนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับ methodology นะคะให้ได้มากที่สุดก็คือ 27,000 บาทเบิกจ่ายโดยที่ไม่ต้องใช้หลักฐานไม่ต้องมีใบเสร็จ
นะคะ ก็คือเขียนเป็นใบรับเงินนะคะใบสำคัญของทางการเงินนะคะใช่ค่ะก็เป็น3งวดนะคะตามงบประมาณที่ได้รับอนุมัตินะคะส่วนหมวดที่2ค่ะเป็นค่าตอบแทน 24,000ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็แอดอัปขึ้นมาอีกตัวหนึ่งจะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมการตีพิมพ์นะคะตัวนี้น่าสนใจตรงที่20,000 บาทถ้าอาจารย์ตีพิมพ์ฐานนานาชาตินะคะเบิกจ่ายตามจริงได้ไม่เกิน 20,000 บาทแต่ว่าพิเศษตรงที่สมมุติอาจารย์ไปตีสกอร์ปัตมาเอาผลงานตรงนั้นมาเบิกรางวัลได้เพิ่มนะคะจะมีเงินรางวัลสำหรับบทความที่ตีพิมพ์ในฐานนานาชาติให้ด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นฐานไทย TCI 1นะคะ TCI 1เบิกได้ตามจริงเหมือนกันไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ10,000 บาทค่ะค่ะปกติแล้วก็ค่าธรรมเนียมการตีพิมพ์ก็ประมาณ 5-6,000ในระเบียบเขียนไว้ว่ายื่นก่อนเปิดภาคการศึกษาแต่ในทางปฏิบัติก็คือยื่นเข้ามาที่วิจัยได้ตลอดนะคะไม่รับทั้งที่เป็น hard copy แล้วก็เป็นไฟล์นะคะได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะกระบวนการก็คือทางวิจัยก็คือกรองคัดกรองเบื้องต้นก่อนนะคะแล้วก็นำเสนอคณะกรรมการส่งเสริมการวิจัยนะคะที่มีท่านรองปริยาพรเป็นประธานนะคะหลังจากที่ท่านอนุมัติทุนแล้วนะคะกรณีที่อันนี้บอกทริคนิดนึงกรณีที่อาจารย์มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมนะคะที่จะต้องแอดอัพเข้าไปนอกเหนือจาก27,000ที่จะให้ตรงเนี้ยค่ะก็คือเขียนเข้ามาใน proposal ได้เลยนะคะทางคณะกรรมการก็จะเป็นคนพิจารณาว่าจะให้หรือไม่ให้นะคะค่ะก็มีดีเทลของแต่ละหมวดอยู่นะคะถ้าเกิดอนุมัติงบประมาณ 27,000ออกมาแล้วเนี่ยค่ะทางวิจัยก็จะต้องเอามาแตกดีเทลให้ว่ามันอยู่ในหมวดไหนบ้างแต่เวลาเบิกก็คือเขียนเป็นใบเบิกเงินนะคะใบเบิกเงินแล้วก็เซ็นกำกับเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ทำใบคืนเงินค่ะค่ะได้ค่ะค่ะโอเคนะครับ ค่ะ ครับประมาณนี้ไหม ได้ค่ะเอางวดลงเลยค่ะงวดงานงวดการเบิกนะคะงวดการเบิกเนี่ยค่ะก็คืออย่างที่เจี๊ยบบอกนะคะค่าใช้สอยตรงเนี้ยเราเบิกได้3งวดนะคะงวดแรกก็คือ 20% ของงบประมาณที่ได้รับแต่ว่าอาจารย์ต้องเอาบทที่1-3กับเครื่องมือวิจัยมาแลกก่อนนะคะก็คือมีเบื้องต้นนะคะบทที่1-3แล้วก็เครื่องมือวิจัยมาทำเบิกได้ 20% นะคะงวดที่2ก็คือ 50% ของค่าใช้สอยอาจารย์ส่งบทที่4บทที่5มานะคะเสร็จแล้วงวดที่3 30%ที่เหลือนะคะอาจารย์ก็ส่งรายงานฉบับสมบูรณ์จริงๆแล้ว4กับ5เนี่ยใกล้เคียงกันมากนะคะอาจจะมีปรับนิดหน่อยนะคะพอเสร็จแล้วต่อไปเป็นค่าตอบแทนนะคะค่าตอบแทนเนี่ยค่ะ 24,000ที่เล่าให้ฟังอันนี้เบิก2ครั้งนะคะเบิกตอน 75% งวดแรกตอนอาจารย์ส่งรายงานฉบับสมบูรณ์ก็คือลิงก์กับสไลด์เมื่อกี้ก็คืองวดที่3ของค่าใช้สอยอาจารย์ก็เบิกตัวค่าตอบแทนไปได้ด้วยเลย 75% นะคะงวดสุดท้ายอาจารย์ตีพิมพ์เสร็จอาจารย์ได้ใบตอบรับปุ๊บอาจารย์เอาใบตอบรับมาเบิกอีก 25% ที่เหลือนะคะสรุปแล้วรวมๆแล้ว2หมวดนี้ก็คือเบิก4งวด1ปีนะคะค่ะ อันนี้ก็มาต่อของเรานะครับงั้นงานวิจัยคือ what คืออะไรบ้างเมื่อกี้ดรสุริพรก็ได้พูดถึงไปแล้วเนาะก็ถือว่าลักษณะงานเนี่ยมันก็จะเป็นเมื่อกี้พูดถึงงานนวัตกรรมกับงานสร้างสรรค์แต่จริงๆแล้วไอ้งานที่เป็นวิเคราะห์ข้อมูลก็ได้เหมือนกันซึ่งเป็นงานวิจัยสายสังคมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นงานวิเคราะห์ข้อมูลถูกไหมสำรวจวิเคราะห์หรือเก็บ data แล้วก็ตอบคำถามอะไรบางอย่างจากสถานประกอบการ เขามีคำถามเขางงว่าทำไมผลิตภาพหรือกระบวนการผลิตเขามี defect เยอะจังเลยหรือทำไมมันช้าจังเลยเอกสารหายบ่อยมากเบิกเงินเบิกงบเบิกค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองทำไมมันแย่จังเลยมันช้ามันก็ไปเก็บข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็ recommend ได้เพราะฉะนั้นงานนวัตกรรมงานนวัตกรรมก็คือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์นี่ทางวิศวะทางคณะไอทีจะคุ้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งประดิษฐ์ในสถานประกอบการที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำให้เขาง่ายๆนะคือเขาต้องเป็น industrial grade อะไม่ใช่เป็น student grade อะอันนี้เราบางทีเด็กนักศึกษาไปทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะอันที่2คือเป็นกระบวนการได้ process กระบวนการทำงานใหม่กระบวนการกลยุทธ์ใหม่ปรับปรุงทำอย่างงี้ได้ดีขึ้นตัดไอ้ตรงนี้ออกเพิ่มตรงนี้เข้ามาทำให้ข้อมูลแม่นขึ้นทำให้ลดเวลาได้ดีขึ้นทำให้ลดกำลังคนได้ดีขึ้นทำให้ลด man hour ได้ดีขึ้นลดต้นทุนลดพลังงานลดเงินได้หรือไปเพิ่มมูลค่าทำให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นทำให้มีค่ารายรับเพิ่มขึ้น
ไอ้นี่คือกระบวนการได้ หรืองานบริการมันก็อาจจะยังมองไม่ออกงานบริการนี่คือเป็นไม่ใช่เชิงวิจัยละงานบริการก็คือว่าเป็นเราจะไปให้บริการอะไรเสนอบริการอะไรใหม่ๆซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับกระบวนการนั่นเองนะครับนั้นจริงๆแล้วนวัตกรรมเนี่ยมันคือการแก้ปัญหาทำสิ่งประดิษฐ์มาเพื่อไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างหรือทำกระบวนการอะไรมาเพื่อไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะครับทำได้ฉะนั้นแล้วก็อันที่2คือการวิเคราะห์ข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลคือเก็บ Data สำรวจ ใช่ไหมงานเชิงสำรวจเรามาวิเคราะห์เชิงสถิติหน่อยนะครับโดยที่การวิเคราะห์ข้อมูลมันก็อาจจะโดยตาม Google Analytics เนี่ยมันก็บอกให้เราวิเคราะห์ข้อมูลไปเพื่อทำอะไรก็เพื่อเป็น making decision prediction ทำนายอะไรบางอย่างไปกรุ๊ปอะไรบางอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นไป spotting unusual คือไปหาสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแล้วมันสามารถสปอตได้ว่านี่คือสิ่งปกติ แล้วก็ identify theme ก็คือว่าคล้ายๆ grouping แล้วมัน theme เป็นยังไงทิศทางเขาเป็นยังไงคาแรคเตอร์เขาเป็นยังไงอธิบายเขาหรือ discovering connection หาความเชื่อมโยงว่าอันนี้เกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือการวิเคราะห์ Data แล้วก็ finding pattern หารูปแบบของการดำเนินงานจากข้อมูลนี่คือลักษณะของ6อย่างของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเราอาจจะทำหลายๆอย่างผสมกันก็ได้เพื่อเป็นคำตอบให้กับงานวิจัยเราอันที่3คืองานสร้างสรรค์งานสร้างสรรค์ไปทางด้านศิลปะ แต่วิธีการเขานำเสนอโปรดักต์เขาคืองานสร้างสรรค์แต่ว่ากระบวนการคิดที่ก่อนจะออกมางานสร้างสรรค์เนี่ยเขาก็ต้องเป็นกระบวนการคิดเชิงวิจัยนั่นแหละ5ขั้นตอนเหมือนกันนะครับเพื่อออกมาเป็นงานสร้างสรรค์นะไม่ใช่อยู่ๆจะมานั่งเทียนแล้ววาดรูปไปเฉยๆขึ้นมาแล้วก็บอกเนี่ยคืองานวิจัยมันไม่ได้มันต้องมีการ defend ว่าคอนเซปต์คืออะไรแนวคิดคืออะไรทำไมเขาอย่างนี้ได้ผลนี้มัน inspire อะไรตอบโจทย์อะไรแก้ปัญหาอะไรนะครับนะแล้วก็ลักษณะ องค์ประกอบที่สำคัญก็ได้หารือกับทางอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์สุบินแล้วก็อาจารย์เด่นชัยด้วยว่าองค์ประกอบสำคัญที่จะบอกว่าเป็นงานวิจัยได้เพื่อจะเสนอขอทุนได้อะมันต้องมีอะไรที่ระบุปัญหาที่ผ่านมาที่บัตรขอทุนวิจัยภายในแล้วไม่ผ่านเนี่ยเพราะองค์ประกอบเหล่าเนี้ยไม่ชัดโอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราจะคิดว่าเราจะทำงานโครงงานเศรษฐกิจมันต้องมีอะไรบ้างอันแรกคือต้องมีองค์ความรู้เกิดขึ้น เราอยากจะได้องค์ความรู้อะไรออกมาองค์ความรู้ก็คือนวัตกรรมนี่แหละหรือคำตอบอะไรบางอย่างหรืองานสร้างสรรค์อะไรบางอย่างที่เป็นองค์ความรู้ออกมาที่จะเสนอออกมาอย่างเช่นวิธีการใหม่แนวปฏิบัติใหม่กลยุทธ์ใหม่องค์ความรู้เหมือนกันถูกไหมมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่เคยค้นพบในโลกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เป็นแอพพลายอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับไทยแลนด์สำหรับสถานประกอบการในอุตสาหกรรมนำเข้าส่งออกหรือไปคลังสินค้าเนี่ย เท่าที่ทำมามันมีปัญหาอยู่แต่องค์ความรู้ที่จะไป implement ให้เขาวิธีการอะไรดีนะครับกลยุทธ์อะไรดีหรือเป็นข้อมูลอะไรใหม่ตามการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับองค์ความรู้ต้องชัดอันที่2คือผลออกมาที่เป็นองค์ความผลที่จากการทำวิจัยเนี่ยต้องเป็นเชิง quantitative มันจะชัดเจนจะบอกว่ามันดีมันช่วยส่งเสริมสังคมให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นมันช่วยลดต้นทุนนะ แค่นั้นไม่พอ มันต้องออกมาเป็นลดเท่าไรประสิทธิภาพดีขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์วัดยังไงต้องออกมาเป็นตัวเลขให้ได้นะครับต้องตีออกมาเป็นตัวเลขให้ได้นะครับ quantitative แล้วก็ต้องอิงกับหลักวิชาการของเราใช่ไหมถ้าเราไปทำสากิจศึกษาด้านบัญชีมันต้องอิงตามหลักวิชาการทางด้านบัญชีถ้าไปทำด้านการท่องเที่ยวและบริการมันต้องอิงตามกระบวนการอะไรบางอย่าง Lean Process หรือกระบวนการมาตรฐานการท่องเที่ยว Standard Green Hotel Standard อะไรมันต้องอิงตามวิชาการอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ผู้ใช้ประโยชน์ผลงานต้องชัดไอ้นี่สำคัญถ้าจริงๆแล้วมันควรจะต้องเริ่มจากตรงนี้ว่าใครคือ target user ของเราก่อนพอเรารู้ว่าคนเนี้ยคือเป้าหมายผู้ใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะตามมาได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับมันต้องระบุให้ใช่ว่าสิ่งที่ค้นพบอะไรมาแก้ปัญหาอะไรได้ข้อมูลอะไรมาเอาให้ใครใช้แล้วอันสุดท้ายคือประโยชน์ที่เกิดขึ้นมันน่าจะเกิดประโยชน์อะไรไปต่อยอดอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นประเด็น5ข้อนี้จะต้องเขียนเข้ามาใน proposal ให้กรรมการเห็นอ่านแล้วชัดออกมาโอเคนะครับให้มันชัดออกมาครับเราเขียนลอยๆเนี่ยจะไม่ผ่านจะมีปัญหาอยู่เยอะนะครับจากตรงนี้พอมีคำถามเลยไหมครับก่อนเราเริ่มกันโอเคนะครับจำไม่ค่อยได้หรอกเดี๋ยวค่อยกลับมาดูทีหลังได้นะครับแต่ว่าหลักๆก็คือนี่แหละเอาไปแก้ปัญหาอะไรแล้วผู้ใช้คือใครนะครับคราวนี้มาดู
หลักการทำงานวิจัยหรืองานนวัตกรรมผมจะไม่ค่อยชอบคำว่าวิจัยเท่าไรฟังแล้วมันดูยากอะมันเป็นความเจ็บปวดสมัยเรียนปริญญาโทปริญญาเอกใช่ไหมทำวิจัยเนี่ยแม่งแบบเซ็งมากเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้าไปทำนวัตกรรมเนี่ยมันจะรู้สึกดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่างานวิจัยบางทีมันไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงอะมันทำเป็นองค์ความรู้แปะๆไว้วิจัยมันคำว่า research มันมาจากคำว่า research นี่ดรณรงค์อาจารย์ณรงค์อยู่ถนอมเขาบอกนี่ไง research มันแปลว่าอะไรมัน research อยู่นั่นแหละมันหาอยู่แล้วพอหาเจอเสร็จแล้วไปหาใหม่ research มันก็เลยวนอยู่เนี่ยวนมันไม่ออกมาใช้สักทีนี่คือ research ฉะนั้นมันต้องจบเอาไปใช้เขาเรียกว่าเป็นdeliverable ก็คือส่งมอบอะไรเป็นครั้งๆได้ต้องมีอะไรส่งมอบออกไปได้นะครับอา innovation หรือนวัตกรรมมันต้องมีองค์ประกอบอยู่3อย่างงั้นถ้าเราจะทำโครงการวิจัยหรือทำโครงการอะไรบางอย่างไม่ใช่เฉพาะวิจัยหรือสาหกิจศึกษานะน้องๆจบไปทำหน้างานไปเจองานมีปัญหาอะไรบางอย่างเราใช้หลักการนี้ได้หมดนะครับก็คือว่ามันต้องมีความต้องการอะมีคนต้องการอันแรกเริ่มจากนี้ก่อน desirability มีความต้องการไม่ใช่คิดเอาเองงานวิจัยบางทีงานวิจัยอาจารย์ที่ส่งไปแล้วมันไม่ผ่านคือเราคิดเอาเองว่ามันมีปัญหาอย่างงี้ในอุตสาหกรรมแต่จริงๆมันไม่มีปัญหาเขาไม่ได้สนใจใช่ไหมเราต้องหาความต้องการก่อนฉะนั้นถ้าเกิดไปสาหกิจเราต้องไปคุยกับสถานประกอบการเขามี pain point อะไรเขาติดปัญหาอะไรเขาต้องการจะแก้อะไรแล้วเขายังไม่มีเวลาทำแล้วเราไปช่วยเขาทำแล้วก็เป็นไปได้ที่จะทำไม่ใช่คิดอะไรล้ำเลิศสลับซับซ้อนใช้ Blockchain อยู่วิทยาลัยท่องเที่ยวและบริการจะไปทำ Blockchain มาแก้ปัญหาเขาไม่จบแน่นอนเอาที่มันทำได้ที่เราทำเป็นโอเคไหมแล้วก็อันสุดท้ายคือคุ้มค่าที่จะทำไม่ใช่ทำไปแล้วไม่โลกจะดีขึ้นทำแล้วคุณภาพชีวิตของพนักงานจะดีขึ้นแต่วัดออกมาไม่ได้ว่ามันดีขึ้นยังไงมันต้องรู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะทำงั้น3อย่างนี่คือนวัตกรรมถ้ามันไม่ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าแค่สิ่งประดิษฐ์ คณะวิศวะแต่ก่อนทำโครงงานนักศึกษาเป็นเครื่องนู่นเครื่องนี่เต็มไปหมดมันไม่ใช่นวัตกรรมมันเป็นแค่สิ่งประดิษฐ์ทำขึ้นมาจากความคิดของอาจารย์เองว่าหรือนักศึกษาเองว่ามันคนเขาน่าจะต้องการเครื่องปั่นเม็ดปุ๋ยทำขึ้นมาเป็นเครื่องสลับซับซ้อนเลยเอาไปมอบให้ชุมชนที่ทางใต้ที่นครศรีธรรมราชเขาก็รับไปเพราะอะไรเพราะฟรีเอาไปเขาก็อาจจะไปกองไว้ที่ไหนก็ได้ไม่ได้ใช้ แต่ถ้าผมบอกว่าเครื่องปั่นเม็ดปุ๋ยพี่ออกค่าเดินทางให้นักศึกษาผม10,000ไม่เอาก็แสดงว่าเขาไม่ได้ต้องการถูกไหมถ้าเราจะทำอะไรเขาต้องมีส่วนร่วมคอมมิต5,000 10,000 20,000ก็ได้ให้มันรู้ว่าเขาอยากได้จริงๆอะนะครับถ้ามันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งมันจะเรียกว่าสิ่งประดิษฐ์หรืองานวิจัยไม่ใช่นวัตกรรมฉะนั้นเราต้องมีความต้องการทำได้แล้วก็คุ้มที่จะทำสำคัญนะครับ ซึ่งไอ้นวัตกรรมเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายอย่างนะเพื่อแก้ปัญหาที่มีอยู่เพื่อพัฒนางานให้ดีขึ้นหรือเราเจ๋งเราเป็น Steve Jobs เลยคือ fulfill unmet need คือเขายังไม่รู้หรอกว่าเขามีปัญหาอะไรเราไปค้นพบแล้วพี่น่าจะทำไอ้นี้แล้วมันจะปรับปรุงได้เนี่ยมันก็คือจะเติมเข้าไปได้โดยที่มันอาจจะเป็น Product Process หรือ Service นะครับ Product หรือ Process หรือ Service แต่ถ้าเป็น Product บางทีเราต้องลงทุนงานสาหกิจของเราอาจจะไม่เหมาะเท่าไร ลองดูที่เป็นกระบวนการนะครับเป็นกระบวนการหรือวิเคราะห์ข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับหาคำตอบอะไรบางอย่างจาก Data Analytics ก็ได้นะครับอาอันนี้สำคัญ5ขั้นในการทำงานนวัตกรรมหรือแก้ปัญหาทุกอย่างในโลกนี้นักศึกษามาเรียนสายอยู่นั่นแหละจะแก้ปัญหาการมาเรียนสายแล้วโดนอาจารย์ดุคะแนนต่ำยังไงก็5ขั้นนี้ขั้นที่1ประเด็นคืออะไรใช้กับใครก็คือตัวเราประเด็นเราทำไมเราตื่นทำไมเรามาสายวะเห็นไหมอาจารย์ดุแล้วก็สิ่งที่เราทำเขาทำอะไรมาหรือเราทำอะไรมาก็เรานอนตีหนึ่งใช่ไหมตื่น8:30ใช่ไหมกินข้าวเช้าเสียเต็มอิ่มมาในชั้นก็งองแงๆมาอาจารย์ก็หงุดหงิดก็ดุคะแนนเราก็ต่ำเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เราทำมาใช่ไหมแล้วเราจะทำอะไรเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อจะไม่ให้เปลี่ยนกระบวนการรู้ process หมดแล้วเรามายุให้เราตื่นเร็วขึ้นหน่อยได้ไหมหรือเปลี่ยนวิธีเดินทางแทนที่จะเดินมานั่งมอเตอร์ไซค์มาได้ไหมหรืองดกินข้าวเช้าได้ไหม
ใช่ไหมค่อยมาหลังคลาสจะกินอีกทีนึงมันก็จะทำให้อาจจะลดมาเรียนได้เร็วขึ้นแล้วเราจะทำอะไร methodology คือวิธีการที่เราจะทำพอทำเสร็จปุ๊บลองดูเก็บผลมาเร็วขึ้นกี่นาทีมาเร็วขึ้นไหมยังติดอยู่หรือเปล่าเก็บเป็นข้อมูลที่เป็นเชิงตัวเลขแล้วก็วิเคราะห์ผลว่าเฮ้ยที่ทำมาได้ผลยังไงแล้วเสร็จปุ๊บมาทบทวนกระบวนการใหม่ทั้งหมดในบทที่5ว่าทำแล้วเรียนรู้อะไรแล้วเราจะเสนอแนะทำอะไรต่อปรับปรุงให้ดีขึ้นยังไงต่อไปฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาขั้นตอนคือประเด็นคืออะไรเหรอปัญหามันคืออะไรกับใครเหรออันเนี้ยหลักๆก่อนเริ่มต้นจากตรงนี้ประเด็นคืออะไรกับใครแล้วอันที่2เขาทำอะไรมาอย่าไปคิดเอาเองเขาทำกระบวนการอะไรอยู่หรือเราทำกระบวนการอะไรอยู่มีหลักทฤษฎีมีมาตรฐานทางวิชาชีพอะไรอยู่ไหมที่เขาทำหรือไม่ทำแล้วพอเสร็จปุ๊บ ทำอยู่อย่างนี้ปัญหามันยังมีแล้วเราจะทำอะไรเพื่อให้แก้ปัญหาข้อ1เห็นไหมแล้วจะทำไงก็เขียนมาเป็น methodology จะทำไอ้นี่หลักทฤษฎีที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างก็ใส่เข้าไปพอได้วางแผนเสร็จมาลงมือทำเก็บข้อมูลตามกระบวนการที่เราทำได้ข้อมูลมาแล้วก็วิเคราะห์ว่าได้ผลยังไงแล้วก็พอเสร็จปุ๊บได้ผลสำเร็จไม่สำเร็จไม่ว่ากัน ใช่ไหมอาจจะสำเร็จบางส่วนไม่สำเร็จบางส่วนมาทบทวนว่าที่เราทำไปเนี่ยจะต้องแก้ตรงนี้ได้ผลสำเร็จตามจุดประสงค์เท่านี้ไม่สำเร็จเท่านี้แล้วควรจะทำอะไรต่อเพื่อให้คนต่อๆไปเอาไปทำต่อแล้วก็ตีพิมพ์เผยแพร่สู่สาธารณะเพื่อเป็นความรู้ให้กับคนที่อยู่ในวงการเดียวกันหรือพวกเราเอาไปทำต่อให้รุ่นน้องไปทำต่อให้อาจารย์ไปทำต่อก็เขียนทุนต่อไปเป็นรีเสิร์ช ได้ทุนทำไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นไอ้ตัวสรุปเนี่ยสำคัญเพื่อเอาไปทำต่อโอเคนะอะ5ขั้นฉะนั้นในการวางวิชาในชั้นเรียนเราก็อยากจะให้แต่ละคณะวางอย่างเงี้ยทำพรอเจกต์นักศึกษาทุกอย่างอะตาม5ขั้นนี้นะครับนักศึกษาจะทำอะไรทำพรอเจกต์มินิพรอเจกต์เป็นโครงงานอะไรต่างๆให้ทำตาม5ขั้นนี้นะครับอะเปิดเปิด Generative AI ที่เราถนัดขึ้นมานะครับ ถ้าท่านที่เสียตังค์ยี่ห้อไหนก็เปิดของยี่ห้อนั้นตัวเองขึ้นมานะครับ แต่ถ้าท่านใช้ของฟรีผมก็แนะนำใช้ POE นะใช้ POE คือยี่ห้อนี้ POE poe.com นะครับหรือเสิร์ชเข้าไป poe. หรือ poe AI poe เนี่ยมันเป็นหน้ากากมันจะไปเชื่อมกับหลายๆยี่ห้ออาจารย์น้องอาจจะไปเลือกใช้ ChatGPT ก็ได้ GPT-4o ก็ได้ไปเลือกใช้ Gemini 2.0 FAT ก็ได้ไปเลือกใช้ DeepSeek ก็ได้มันจะมีโควตาให้ใช้ฟรีอยู่ 3,000 โทเค็น 3,000 โทเค็นผมว่าวันนี้เวิร์กช็อปวันนี้พอมันโหลดไฟล์ไปอ่านไฟล์ได้อ่านรูปได้วิเคราะห์ Data ได้นะครับได้สะดวกแต่ส่วนตัวผมจะเสียตังค์ผมใช้ ChatGPT อยู่ประจำมันก็เหมือนกับมันเข้าขาผมแล้วแหละมันตอบคำถามคำพูดต่างๆมันเข้าขากับผมก็แล้วแต่เรา Gemini ออก 2.0 มาก็ดีขึ้นเยอะ Gemini ก็ดีขึ้นเยอะ แต่ว่าถ้าใช้แอป Gemini เลยเข้าไปที่เว็บ Gemini เลยมันจะโหลดไฟล์ลำบากมันไฟล์ที่เราไปหาเปเปอร์มาโยนเข้าไปเนี่ยมันต้องไปเชื่อมกับ Google Drive ซึ่งบางทีหาเจอบ้างไม่เจอบ้างมีปัญหาอยู่นอกจากจะใช้เวอร์ชันเสียตังค์นะครับเราจะเลือกใช้ Perplexity อะไรก็ได้นะครับก็ลองใช้ถ้าเกิดใช้ของฟรีลองใช้ผมก็เพิ่งมาลองใช้ดูนะครับ ก็ลองรัน process กระบวนการนี้ทั้งหมดก็ได้ครบถ้วนนะครับยังไม่เกิน 3,000 โทเค็นนะงั้นถ้าเกิดน้องๆใช้ฟรีก็ลองใช้นี้ดู POE นะครับอะคราวนี้พอเสร็จปุ๊บเราสมมุติผมจะใช้ Gemini ผมก็เลือกมันขึ้นมาโอเคนะหรือถ้าเกิดท่านชอบใช้ GPT-4o ก็ได้ลองใช้ต่างกันเพื่อนๆมาด้วยกันลองใช้ต่างยี่ห้อกันก็ได้จะได้เปรียบเทียบกันว่ามันใครตอบมาโดนใจมากกว่านะครับรู้ผมใช้ Gemini นะอันนี้ก็เป็นโครงการวิจัยที่ผมลองทำดูวันก่อนผมสมมุติว่าผมเป็นอาจารย์ทางบัญชีจะไปทำงานที่บริษัทรับเหมาก่อสร้างจะทำโครงงานสาหกิจอะไรดีนะก็ลองดูแต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาทำดูนะครับอ่าเราเซตอัปตรงนี้ก่อนนะเซตอัปว่าเราจะใช้ Generative AI ตัวไหนดีโอเคครับคราวนี้อันแรกก่อน
ขั้นที่ 1 set up prompt ก่อนอันนี้วิธีพร้อมเดี๋ยวตรงนี้ผมจะมันจะมีอยู่ที่ Google Doc ตรงนี้นะครับ Google Doc มันจะเป็นพร้อมทั้งหมดทุกท่านเปิดขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยว copy ไปแปะได้เลยทีละขั้นทีละข้อไปเนาะมันจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวผมจะตัวนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นเดี๋ยวไปแปะทีละข้อไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบเขียนร่างโครงการวิจัยออกมานะครับอันนี้เปิดขึ้นมาก่อนได้นะครับอันนี้วิธีเขียนพร้อมอันแรกก่อน set up พร้อมสำคัญคือ Gen AI มันจะให้คำตอบเราได้ดีก็ต่อเมื่อมันเข้าใจเราถูกไหมมันเป็นน้องผู้ช่วยมันไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญมันต้องรู้จักเราก่อนฉะนั้นทุกครั้งเวลาจะทำอะไรงานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเงี้ยผมจะ set up มันก่อนให้แน่ใจว่ามันเข้าใจเราโอเคนะอย่างเช่นก็ต้องบอกว่าถ้าในฐานะที่เราเป็นอาจารย์เราก็บอกว่าฉันเป็นอาจารย์สาขาวิชาอะไรนะครับมีความชำนาญในด้านไหนเดี๋ยวผมอธิบาย structure มันก่อนบอก persona คือบอกตัวเรานะบอก persona คือตัวเราบอกว่าเอมต้องการให้เขาทำอะไรเพื่ออะไรแล้วก็บอกว่า recipient คือเพื่อให้ใครเอาไปใช้แล้วก็บอกว่าธีมคือโทนมันต้องเป็นเชิงวิชาการหรือเป็นเชิงเป็นกันเองแล้ว structure คือเป็นอะไรผมก็เขียนว่ารูปแบบที่เหมาะสมตัวนี้จำง่ายๆคือ part P A R T S part part ตัว R ต้องดึงลิ้นเข้าไปหน่อยนะ part ไม่ใช่ part part post post นะครับอันนี้เป็นแพทเทิร์นของ Google แนะนำมาจริงๆมันมีหลายค่ายหลายคนก็แนะนำเป็น Craft บ้างเป็น Insight บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ใช้ของ Google แล้วกัน PART persona เราคืออะไร aim สำคัญคือให้ทำอะไรเพื่ออะไรให้ทำของเดียวกันแต่ว่าเพื่อจุดประสงค์ต่างกันคำตอบก็จะได้ต่างกันนะถูกไหมเขียน proposal เพื่อไปขอทำโครงการมหาวิทยาลัยไปขอทุนไปของบบริษัทโทนก็จะต่างกันนะ PARTนะครับเรามา copy แปะไปแล้วกันเปิด Google Doc มาแล้วกันนะครับเปิด Google Doc มาอาจารย์ก็ copy ตรงนี้มาไปทั้งหมดเลยแล้วไปแปะในแล้วอาจารย์ไปใส่ของตัวเองนะอย่าไปเอาไปจุดๆๆนะมันไม่รู้จักว่าจุดๆๆของอาจารย์คืออะไรนะอย่างเช่นสาขาบัญชีใช่ไหมนักศึกษาบัญชีฉันเป็นอาจารย์นี่ในมุมอาจารย์แต่ถ้าเป็นนักศึกษาบอกฉันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่4กำลังจะออกไปฝึกงานสาหกิจต้องทำโครงงานชั้นปีที่4สาขาอะไรเราสนใจด้านไหนก็บอกไปนะอาจารย์มีความสนใจด้านอะไรสายบัญชีมันอาจจะมีความสนใจด้านผมไม่รู้บัญชีเขามีด้านไหนบ้างครับงานสายบัญชีความเชี่ยวชาญภาษีตรวจสอบภายในมันมีคำอื่นไหมที่ไม่เชื่อว่าตรวจสอบภายในอะมันฟังแล้วมันจั๊กจี้นะบัญชีการตรวจก่อนinternal audit อามันมีอะไรอีกภาษีมีเรื่องงบการเงินกระบวนการมาตรฐานการบัญชีใช่ไหมก็ใส่เข้าไปเราเฮ้ยฉันเป็นอาจารย์ทางด้านนี้สนใจในแขนงของเราอะที่เราสนใจถูกไหมหรือเป็นทั้งการท่องเที่ยวบริการเราทำอะไรเราคือใส่แขนงของเราเข้าไปกำลังพัฒนาข้อเสนอโครงการสำหรับอันนี้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็ทำวิจัยประยุกต์นั่นแหละเห็นไหมไม่ได้วิจัยพื้นฐานไม่ได้งานสร้างสรรค์ถ้ามี Digital Media เขาอาจจะทำงานสร้างสรรค์ก็วิจัยประยุกต์ใช่ไหมเรียกวิจัยประยุกต์แล้วก็ผ่านการดำเนินงานสาหกิจศึกษาของนักศึกษาชั้นปี4เลยเราก็บอกไว้นักศึกษาชั้น4เราจะมีผู้ช่วยเป็นนักศึกษาชั้นปี4ไปทำสาหกิจศึกษาในหลักษาเนี่ยอยู่ในหลักสูตรสาขาวิทยาลัยสาขาการบัญชีนี่แหละเห็นไหมสาขาบัญชีนี่แหละโดยที่กำลังจะไปเข้าฝึกงานและเป็นผู้ช่วยดำเนินการวิจัยนะเพื่อแก้ปัญหาหรือปรับปรุงกระบวนการดำเนินงานในสายประกอบการทางด้านอะไรเราใส่ไปเลยสายประกอบการที่เราตั้งใจจะให้เด็กไปฝึกอะแล้วก็แผนกอะไรไอ้นี้จะดีถ้ามีข้อมูลนะจะดีเพราะว่าอย่างเช่นอาจารย์ดูแลนักศึกษาบริษัทเนี่ยมา2-3ปีแล้วอาจารย์จะเห็น trend ของเขาแล้วอาจารย์จะสามารถบอกได้เลยว่ามันน่าจะทำมุมนี้ไปทำเรื่องนี้ต่อนะไปทำแผนกนี้นะถ้ามีตรงเนี้ยมันจะดีแต่ถ้ายังไม่มีไม่เป็นไร
เราเราค่อยให้มันหาไอเดียมาแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเลือกเฉพาะเจาะจงแต่ถ้าเกิดว่าหลายๆครั้งตอนแรกกะว่าจะส่งนักศึกษาไปที่นี่เอาเข้าจริงเขาเปลี่ยนไปอยู่แผนกอื่นเราค่อยมาทำไอ้นี้ใหม่ก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าทางที่ดีเพื่อจะเป็นขอทุนเนี่ยเราต้องเวิร์กกับสถานประกอบการก่อนว่าเราควรจะไปอยู่ตรงไหนแต่ว่าตอนนี้เราเป็นไอเดียไว้ก่อนนะครับเป็นไอเดียไว้ก่อนนะครับสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าไปอยู่ที่บริษัททางด้านอะไรพนักงานนักศึกษาบัญชีไปอยู่ทางด้านรับเหมาก่อสร้างที่มันฉีกๆไปเลยบัญชีทำได้ทุกอย่างถูกไหมอาจารย์คณบดีเขาเคยบอกบัญชีทำได้ทุกอย่างไม่ต้องเรียนวิศวะหรอกไปเรียนบัญชีเถอะนะครับไปเจอครูแนะแนวอะนั่งโต๊ะกินข้าวกับครูแนะแนวครูเนี่ยไม่ต้องเรียนวิศวะหรอกไม่ต้องเรียนสถาปัตย์เราก็เรียนบัญชีได้ทำได้ทุกอย่างจบไปเดี๋ยวทำรับเหมาน่ะสุดยอดอะเพราะว่ามุกนี้ไม่เคยได้ยินแล้วก็แผนกอะไรแผนกการเงินหรือแผนกบัญชีก็ว่าไปโรงแรมดูซิบัตรถ้าการวิจัยท่องเที่ยวการโรงแรมไปอยู่บริษัทอะไรทางด้านไหนไปอยู่การท่าอากาศยานแผนกต้อนรับอะไรเนี่ยก็ลองดูว่าเราไปฝึกงานที่ไหนกันบ้างแผนกอะไรนะครับแล้วก็เพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมเรารู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรมีประสบการณ์อะไรก็ใส่เข้าไปให้มันรู้จักเรามากที่สุดอะโอเคไหมให้มันรู้จักเรามากที่สุดแล้วก็จุดประสงค์คือในฐานะที่คุณเป็นนักวิชาชีพที่เชี่ยวชาญด้านดำเนินงานวิจัยเพื่อการพัฒนางานนะคือ productivity เขาเรียก productivity improvement นะครับช่วยดำเนินการให้คำแนะนำสำหรับคำถามในลำดับขั้นต่อๆไปโดยให้ยืนยันความเข้าใจและยังไม่ต้องตอบให้ข้อมูลในขั้นนี้ถ้าเราไม่บอกอย่างนี้นะมันจะตอบมาพูดๆๆๆๆเลยเรายังให้มันยืนยันความเข้าใจก่อนแล้วก็มีเป้าหมายเพื่อให้คำแนะนำในการพัฒนาข้อเสนอโครงการหรือ proposal ตามลำดับขั้นตอนนะแล้วก็สำหรับใครสำหรับฉันเองเนี่ยใช้เป็นข้อมูลในการเขียนข้อเสนอทุนอุดหนุนในการดำเนินงานก็สำหรับฉันนะสำหรับฉันเองไม่ได้สำหรับให้เอานักศึกษาหรือให้อาจารย์เอาคนอื่นไปใช้ธีมคือใช้ภาษาที่เป็นเชิงวิชาการสำหรับการเขียนข้อเสนอทุนวิจัยแล้วก็รูปแบบที่เหมาะสมตามที่ระบุในพร้อมในข้อต่อๆไปเราลองใส่ของเราเข้าไปก่อนนะครับใส่เข้าไปก่อนมาหน้ามาถ้าเอาเสียบขึ้นมานะครับทำของตัวเองไปด้วยอันนี้อาจารย์เกตก็จะเขียนว่าเป็นอาจารย์ทางด้านสาขาบัญชีนะสนใจทางด้านการเงินนะต่างๆก็ใส่ไปแล้วโอเคได้ครับเคาะให้มันนี่ครบแล้วใช่ไหมใส่ข้อมูลเข้าไปครบแล้วนะไอ้นี้ก็ลองแก้ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องใส่ไปถ้าเกิดความข้อจำกัดของเราข้อมูลเพิ่มเติมอะถ้าไปตรงนี้ไม่มีอะไรก็ลบมันออกหรือถ้าเราจะบอกว่าฉันไม่เคยรู้ให้ไปฝึกงานที่ไหนครับอาจารย์ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์บริษัทอะไรเอาให้ชัดหน่อยถ้าไปบอกบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มันทำหลายอย่างมากเลยเอาชัดๆได้บัญชีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมอาจารย์เกตบอกว่าเคยมีความรู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์ไหมเคยทำงานมีประสบการณ์เคยทำงานในแผนกไหนอสังหาริมทรัพย์มาระดับหนึ่งก็ได้ก็ใส่ให้มันรู้จากเราไว้ก่อนแต่ถ้าไม่มีเลยก็บอกไม่เคยมีความรู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์มาเลยนะให้มันรู้เงื่อนไขของเราแล้วทุกคนเราลองทำของเราไปนะครับแล้วอะไรที่มันงงๆเป็นโน้ตไว้ก็ลบออกนะครับเอาเฉพาะของเราอะที่จะบอกมันนะครับลองใส่ดูนะครับปรับข้อมูลของเราไป ด้านอะไรด้านในอะไรสักหน่อยในอยู่แผนกอะไรครับอาจารย์เกตเรื่องงบการเงินเรื่องการเงินแผนกการเงินของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่มาอย่างเงี้ยได้นะครับกี่ปีก็ได้นะบอกกี่ปีใส่เข้าไปนะครับให้ให้มันรู้จักเรามากที่สุดอะนะครับเห็นมันเป็นผู้ช่วยเราอะเห็นไหมถ้าเกิดเขารู้จักเราเขาก็จะไปหาข้อมูลมาดีขึ้นนะครับโอเคนะครับ อันอื่นก็พอละอันอื่นก็ลบออกได้ครับไม่มีความรู้ก็ไม่มีความรู้ด้านถ้าเกิดบอกว่าไม่มีความรู้เรื่องเสนอโครงการวิจัยก็ใส่ไปก็ได้นะครับถ้าเราเป็นข้อจำกัดของเราไม่ถนัดการเขียนวิจัยเชิงประยุกต์ไม่ถนัดงานเชิงวิจัยคุณภาพอะไรก็อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องก็ลบออกไปโอเคเนาะครับได้ครับเอาที่เราอยากจะบอกเขานะครับโอเคคราวนี้เราก็กดส่งไปได้เลยครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเราก็ส่งไปเปิดให้เพื่อนๆเห็นหน่อยมันก็จะ
ทำความเข้าใจว่าเราคือใครแล้วก็อ่านมันว่ามันเข้าใจจริงไหมจะเติมอะไรก็ให้มันอย่างน้อยให้มันเริ่มแรกเนี่ยเซตอัพให้มันเข้าใจเราก่อนว่าเราต้องการอะไรก่อนโอเคนะต้องการจะทำโครงการวิจัยใช่ไหมข้อเสนอโครงการวิจัยอะไรต่างให้มันทบทวนมาโอเคนี่เรียกเซตอัพพร้อมแต่ถ้าเราแบบถามเล็กๆน้อยๆไม่ต้องมาเขียนเยอะอย่างนี้หรอกแต่นี้เราจะทำให้มันต่อเนื่องหน่อยนะครับโอเคนะจริงๆอาจารย์อาจจะทำถ้าเกิดใช้ ChatGPT มันจะมีโปรเจกต์อยู่มันจะมีฟังก์ชันโปรเจกต์เปิดโฟลเดอร์ทำอันนี้ก็ได้แล้วก็ทุกอย่างใส่ไว้ในนี้มันจะติดตามได้ในนั้นมันจะไม่หายนะครับเรียบร้อยแล้วโอเคทุกท่านได้ไหมครับท่านไหมครับแล้วมีทีมโค้ชอยู่ข้างหลังเนาะ ช่วยดูได้นะครับถามได้ครับอาจารย์เจี๊ยบท่านอื่นก็แนะนำได้เลยนะถ้าเกิดติดขัดยังไงอาจารย์เด่นชัยก็แนะนำได้นะบางทีผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าอาจารย์เด่นชัยที่ทำปั้นสากิจของวิศวะแกปั้นมาเยอะนะครับคราวนี้ดันเกตขั้นต่อไปทุกท่านได้ไหมครับติดอะไรไหมขั้นแรกก่อนให้มันเซตอัพเหมือนกันให้มันเข้าใจกันก่อนถ้าติดขัดยังไงยกมือนะครับน้องๆได้ไหมได้นะคราวนี้ในขั้นต่อไปกลับไปที่นี้นะในขั้นถัดมาในหน้าถัดมาเนาะเดี๋ยวผมแนะนำไอ้ตรงนี้ในโน้ตเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปหน่อยครับอาจารย์เกตเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้หน่อยหยุดตรงนี้ผมก็เขียนว่าอ้างอิงจากเวิร์กช็อปที่อาจารย์ศิวพงษ์เนี่ยได้บรรยายไปนะเป็น AI for Proposal Development อันนี้แบบเต็มแบบขอทุนวิจัยภายนอกมีคู่มือตรงนี้เป็นลิงก์ไปกดมาได้นะครับจะมีคู่มือแต่ว่าตรงนี้มันก็จะเป็นซีรีส์ที่ผมดีร็อกสำหรับตรงนี้ในบูลเลตแรกขั้นแรกเราก่อนเราจะหาไอเดียประเด็นการวิจัยแล้วก็เป้าหมายผู้ใช้ประโยชน์ก่อนอันแรกเลยใช่ไหมประเด็นคืออะไรกับใครอันนี้ก่อนถ้าอาจารย์มีได้คุยกับสายประกอบการได้ทำอะไรกันมาแล้วมีประเด็นชัดแล้วกลุ่มเป้าหมายชัดแล้วจะส่งเด็กไปก็ข้ามประเด็นนี้ไปได้เลยโอเคไหมก็ป้อนเข้าไปว่าเราจะทำประเด็นนี้มีเพนพอยต์อย่างงู้นอย่างนี้ใส่เข้าไปแต่ถ้ายังไม่มีไอเดียติดต่างว่าตอนนี้เรายังไม่มีไอเดียแล้วกันนะครับเรา copy ตัวนี้ครับข้อแรกก่อนทีละบุลเลต copy คำทีละบุลเลตครับทีละบุลเลตไปอาจารย์เกตลองไฮไลท์ copy ตรงนี้นะครับเอาตัวนี้ก่อนครับเอาไม่ไอหัวข้อไม่ต้องละ copy เอาเฉพาะที่เป็นช่วยแนะนำนะ copy text เอาทีละบุลเลตครับอย่าใจร้อนครับทีละบุลเลตตรงนี้นะ copy มาอันนี้ทำไมมันดูแบบมันดูไม่เป็นหน้านะดูก็คลิกตรงนี้หน่อยครับอาจารย์คลิกให้มันเป็นหน้าให้มันเป็นหน้าอย่างนี้แล้วกันนะครับทุกท่านก็ copy อันนี้ไปก่อนนะ copy ไปในทีละข้อนะช่วยแนะนำกรณีลองแปะเข้าไปครับช่วยแนะนำกรณีใช้งานหรือ use case ในการปรับปรุงในกระบวนการดำเนินงานหรือประมวลผลวิเคราะห์ข้อมูลคือเราจะ explore สัก2อย่างเฮ้ยฉันจะไปทำ process development productivity หรือไปวิเคราะห์ data ในแผนกเนี้ยมีไอเดียอะไรได้บ้างอย่างน้อยอย่างละ5ตัวอย่างพร้อมคำอธิบายที่เข้าใจง่ายลองดูซิว่าจะทำอะไรได้บ้างเรายังไม่มีไอเดียเนาะเห็นไหมบัญชีไปทำงานฝึกงานในอสังหาริมทรัพย์มันก็จะมีตัวอย่างมาให้อย่างละ5ตัวอย่างอาจารย์เกตก็คือลดขั้นตอนการปิดงบอธิบายลดขั้นตอนนะกรณีศึกษาบริษัทหลักๆไหมครับใช้ซอฟต์แวร์ RPA ในการรวบรวมบัญชีเฮ้ยก็น่าสนใจนะเอา RPA ไปใช้เนาะการควบคุมเอกสารบัญชีแบบดิจิตอลลองดูซิทำอะไรได้ไหมมี Document Management System อันนี้เราก็ต้องตังหงิดแล้วว่าบริษัทมันอาจจะไม่มีระบบนี้เห็นไหมถ้าลงทุนเราไม่เวิร์กใช้ ERP เขามี ERP อยู่แล้วมาทำอะไรบริการกับบัญชีเราไปยุ่งกับระบบเขาได้เยอะมากไหมถ้าเขาอยากจะทำได้เราก็อาจจะจับตรงนี้ได้ก็เท่ดีจะทำคู่มือปฏิบัติงานไอ้นี่น่าจะได้ใช่ไหมไปปรับปรุงโปรเซสอะไรที่มันช้าติดขัดสูญหายแล้วก็ดูปรับปรุงคู่มือปฏิบัติงานด้านอะไร SOP ด้านไหนก็เป็นองค์ความรู้ใหม่เหมือนกันนะเป็นองค์ความรู้ใหม่อาจารย์สุวินอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์โต้งแนะนำได้เลยนะว่ามันจะเสียบเข้าประเด็นขอทุนได้ไหมในประเด็นเหล่านี้นะครับเอา KPI มาใช้นะครับอันนี้คือเป็นไอเดียถัดมาของอาจารย์เกต
use case ในการเอาวิเคราะห์ทำ data analytics เฮ้ยไปอยู่แผนกอสังหาริมทรัพย์ในแผนกการเงินบัญชีทำอะไรได้บ้างวิเคราะห์แนวโน้มยอดขายได้ไหมไปเก็บข้อมูล data มาวิเคราะห์ใช้หลัก data analytics ใช้ AI ก็ได้นะเดี๋ยวผมถ้าเกิดในเรื่องการวิเคราะห์ data เนี่ยเดี๋ยวนี้ AI มันทำได้หมดเลยมันมีเมนูของสถิติช่วยวิเคราะห์ t-test สำหรับอันนี้หน่อยช่วยวิเคราะห์ cluster กลุ่มนี้สัมพันธ์กันนี่มันทำได้หมดวิเคราะห์กระแสเงินสดอันนี้ก็อาจจะยากเพราะว่า cash flow เขาอาจจะไม่อยากจะเปิดเผยให้เด็กฝึกงานวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายก็เป็นไปได้สำหรับแต่ละโปรเจกต์สำหรับโครงการวิเคราะห์ยังไงการใช้ machine learning อันนี้น่าจะยากแล้วเราก็คงจะไม่ยุ่งกับ machine learning หรอกถูกปะการวิเคราะห์ความเสี่ยงทางการเงินก็ได้ความเสี่ยงทางการเงินนะครับเลือกที่ชอบครับแต่ละคนเลือกที่ชอบนะเลือกที่อยู่ในใจไว้ก่อนนะแล้วก็ไปที่เมื่อกี้ใหม่ไปที่ Google Doc พร้อมนะในบูลเลตถัดไปก็จะบอกว่าตรงนี้นะครับระบุเลือกดำเนินการในประเด็นข้อไหนแล้วก็ copy ที่เราชอบไปแปะไว้ว่าฉันจะอยากจะทำประเด็นนี้นะให้มันเข้าใจว่าฉันอยากจะทำประเด็นนี้นะครับไปแปะอาจารย์เกตเลือกก่อนว่าฉันจะทำข้อไหนสนใจประเด็นไหนนี่เป็นประเด็นกว้างๆจะทำข้อไหนอาจารย์ทุกท่านลองเลือกของตัวเองเด็กๆน้องๆลองเลือกของตัวเองฉันที่มันตามไอเดียแต่ถ้ายังไม่ถูกใจให้มันคิดมาใหม่คิดมาเพิ่มเติมอีกอย่างละ5ตัวอย่างก็ได้ครับมันก็จะออกมาแต่มันก็มักจะซ้ำๆมันจะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ละนะครับอาจารย์เกตทำอะไรดีข้อไหนดีข้อ3นะชอบข้อ3ก็ copy อันนี้ก็คือยืนยันจะทำในประเด็นนี้แล้วไปแปะใน AI นะครับระบุนำก็คลิกไปเดี๋ยวมันก็จะไปคิดมาให้ตอบมาเยอะบางทีผมก็รำคาญบอกมึงอย่าเพิ่งตอบได้ไหมให้แค่รู้ว่าอาจจะเปิดไว้ว่าฉันจะทำข้อนี้อย่าเพิ่งตอบอะไรยืนยันความเข้าใจก็ได้นะมันจะได้ไม่รกแต่บางทีมันก็ให้มันคิดไปก่อนฟุ้งๆให้มันแบบเหมือนกับทบทวนตัวเองเหมือนกับเราไปสั่งงานว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะทำเรื่องนี้นะไอ้น้องมันก็ขยันเลยไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมก่อนเหมือนกันเรียนรู้ไปเองก่อนก็มีข้อดีเสร็จได้ไหมครับทีละขั้นนะเลือกมีไอเดียแล้วนะเราเลือกประเด็นได้ละเลือกประเด็นดูนะครับลองเลือกเอาที่ตัวเองชอบใจก่อนนะครับลองดูลอง explore เป็นกลุ่มกระบวนการบางท่านอาจจะลองดูวิเคราะห์ข้อมูลก่อนก็ได้นะครับแล้วก็มันก็เป็น learning curve กันไปโอเคนะคราวนี้อาจารย์เกตเลือกเป็นกระบวนการใช่ไหมอย่าดูกระบวนการที่ทำอยู่มันติดขัดมันติดงบช้าหรืออะไรเงี้ยก็ว่าไปเมื่อกี้อาจารย์เกตเลือกกรณีอะไรแล้วนะครับการใช้ระบบ ERP นะในการ planning เพื่อรวบรวมข้อมูลนะกระบวนการเดี๋ยวต้องไปดูว่ามันมีปัญหาอะไรตอนนี้ยังไม่เรารู้ว่าประเด็นกว้างๆคือใช้ ERP นี่แหละนะครับจะมาเจาะเรื่องนี้คราวนี้ได้แล้วนะคราวนี้กลับไปพร้อมถัดไปหากลุ่มเป้าหมายถัดไปเราบอกว่าตามประเด็นหัวข้อที่เลือกนะสถานศึกษาช่วยระบุกลุ่มเป้าหมายของบุคลากรที่เกี่ยวข้องและบทบาทของแต่ละคนหากจะดำเนินการในประเด็นนี้ให้หน่อยแล้วแปะเข้าไปมันจะได้รู้ target user เพราะว่างานมันจะไม่เหมือนกันหรอกทำให้ CEO ทำให้ผู้จัดการแผนกทำให้หัวหน้างานทำให้แผนกบัญชีทำให้วิศวกรก็ได้นะใช่ไหมมันก็ไม่เหมือนกันนะใช่ไหมงานก็ไม่เหมือนกันอันนี้เราก็มาดูนะครับของอาจารย์เกตเขาลิสต์มาว่าไองานด้านบัญชีในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สนใจทางด้านนะความเชี่ยวชาญของอาจารย์เกตคืออะไรนะ ERP ใช่ไหมด้าน ERP แล้วก็มีคนที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างเราจะทำงานเนี้ยให้กับใครเราก็ระบุไปอาจารย์เกตก็เลือกอาจจะเป็นทีมงานฝ่ายบัญชีก็ได้ใช่ไหมหรือผู้จัดการ IT แต่เราจะทีมงานฝ่ายบัญชีดีกว่าเพราะว่าน้องๆก็มาอยู่ฝ่ายบัญชีแหละใช่ไหมเราก็จะทำให้ทีมงานเนี่ยพี่ๆเขาใช้ระบบ ERP ให้ใช้ให้ดีขึ้นได้ยังไงหรือวิเคราะห์ข้อมูลจากตรงนี้มาได้ดีขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวมันอาจจะมีประเด็นปัญหามาให้เราเลือกอีกไม่เป็นไรนะครับงั้นเราก็ไปเราเลือกว่ากลุ่มเป้าหมายเราที่เราสนใจคือใครก็กลับไปที่พร้อมใหม่แปะเข้าไปว่าสนใจเลือกกลุ่มเป้าหมายนี้แปะเข้าไประบุเลือกดำเนินการสำหรับกลุ่มเป้าหมายข้ออะไรก็แปะเข้าไปนะครับให้มันรู้ตัวก่อนนะอันนี้มันก็เหมือนกับทบทวนตัวเองเลือก ERP กลุ่มเป้าหมายก็เป็นทีมงานฝ่ายบัญชีนะในขั้นเนี้ยสำคัญ
อาจารย์ต้องใช้ความเชี่ยวชาญความชำนาญตนเองหรือการพูดคุยกับบริษัทละตอนเนี้ยเราต้องเอมพัตตีเขาละว่าอ๋อเราทำนี้นะทำได้ไหมมีปัญหาอะไรศึกษาข้อมูลมานะครับอันนี้ต้องเอมพัตตีละนะครับเราเดี๋ยวนี้ยังไม่มีเวลาไปคุยกับเขาเห็นนะเราคิดของเราเองก่อนโอเคนะครับเขาก็จะให้ข้อมูลมาเนาะมันก็ขยันคิดเหลือเกินขยันตอบจังใช่ไหมกลับไปที่พร้อมต่อไปได้ไหมครับนี่ท่านใดยังไม่ทันไหมครับอันนี้ผมก็โน้ตไว้ว่าเมื่อได้ประเด็นและกลุ่มเป้าหมายแล้วนะคือก็ต้องควรจะไปสอหาเพนพอยต์คือพูดคุยกับบริษัทละว่ากลุ่มเป้าหมายในประเด็นเนี้ยเอามาเป็นประโยชน์ในการให้ generative AI เนี่ยคิดโครงการที่เหมาะสมดียิ่งขึ้นถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มก็ป้อนเข้าไปอ๋อเรื่องการใช้ ERP ในแผนกทีมงานเนี่ยมีปัญหาอะไรเขาติดขัดอะไรสิ่งที่เขาทำอยู่ไงเขาทำอะไรอยู่ใช่ไหมแล้วมันมีปัญหาอะไรเนี่ยเราอาจจะใส่ข้อมูลป้อนเข้าไปพอมันมีข้อมูลเพิ่มเวลามันเสนอทางเลือกในการทำเนี่ยมันจะได้หลบหาประเด็นใหม่จากพวกนี้มาได้ถูกปะนะครับตอนนี้เรายังไม่เป็นไรเราก็เป็นปัญหา generic ทั่วไปที่มันมีข้อมูลอยู่ในขั้นที่2อันนี้พอจะทำโครงการวิจัยมันต้องมีการทบทวนบทความทางวิชาการและทบทวนบทความทางวิชาการแล้วเราก็บอกว่าซึ่งมันอาจจะใช้ consensus หรือ perplexity ก็ได้นะครับหรือ Google Scholar แต่ผมก็มักจะชอบใช้ consensus perplexity หรือตัวมันเองก็ได้นะให้มันหามาแต่ถ้าตัวมันเองปกติมันจะมันจะเป็นข้อมูลหลอกก็มีนะครับคราวนี้เราจะไปหาบทความที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มา5บทความอย่างน้อยนะครับโดยใช้อะไรก็ได้คราวนี้อาจารย์อาจจะลองเปิด consensus ขึ้นมาก่อนไปอีกแท็บหนึ่งครับไปอีกแท็บหนึ่งเปิด consensus มันเป็น AI ที่ใช้ในการหาบทความวิจัยนะครับบทความวิจัยอันนี้นะ consensus โอเคคราวนี้เรามา copy ต่อช่วยนะเอาบล็อกถัดมาช่วยค้นหา5บทความวิชาการที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่เราเลือกไว้เห็นไหมแล้วก็กลุ่มเป้าหมายคือใครนะไปที่เดี๋ยวอาจารย์เกตขอรบกวนไปกี้ใหม่ไปกี้นิดนึงเดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นช่วยค้นหา5บทความวิชาการที่เกี่ยวข้องกับประเด็นหรือกลุ่มเป้าหมายของเราที่เราเลือกไว้นะครับและปัญหาถ้าเรามีข้อมูลปัญหาที่เราไปคุยกับสายประกอบการแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะแต่ว่าถ้ายังไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ลบมันออกไอตัวปัญหานะถ้ามีข้อมูลก็ประเด็นในนี้กลุ่มเป้าหมายนี้ที่เผยตามที่ระบุเลือกนะมีแผนที่เผยแพร่อายุไม่เกิน5ปีแล้วกันทำไมอายุไม่เกิน5ปีจากแหล่งที่เชื่อถือได้มีบทความอยู่จริงสามารถดาวน์โหลดที่ผมตกไปสามารถดาวน์โหลดไฟล์ PDF สามารถมีไฟล์ PDF สำหรับดาวน์โหลดจากลิงก์แหล่งอ้างอิงอย่างน้อย5บทความลองแก้ข้อความที่ผมพิมพ์ตกไปนิดหน่อยก็ไปแปะดูนะครับเปลี่ยนแค่ประเด็นของเราแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเราไปนะครับประเด็นเราก็ copy ประเด็นของเราไปนะครับในการเปลี่ยนมันก็เหมือนเป็นคีย์เวิร์ดให้มันคีย์เวิร์ดเรื่องนี้ทำกับคนกลุ่มนี้มีบทความอะไรมาบ้างโอเคนะขั้นตอนนี้จะซับซ้อนนิดนึงเดี๋ยวเราต้องไปหาบทความของเราเองไว้กลุ่มเป้าหมายเราจะเป็นนั่นละเป็น ERP ในเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีในบริษัทอะไรหรือแผนกอะไรเนี่ยครับในบริษัทอสังหาริมทรัพย์แผนกบัญชีแล้วก็ที่มีปัญหานี่ก็ลบออกถ้าเราจะไม่มีอะไรนะครับหรือถ้าเรามีเราก็ใส่เข้าไปว่าเขาปิดงบไม่ทันเขาติดขัดข้อมูลไม่ชัดข้อมูลตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอยู่นะครับข้อมูลกระจัดกระจายนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับไม่รู้จะหาได้เปล่านะใช้คอนเซนแซสนะคีย์เวิร์ดเยอะอย่างนี้มันก็เฉพาะเจาะจงพอสมควรลองดูนะครับเห็นไหมนั้นอาจารย์หลวงใช้คอนเซนแซสไหมหรือว่าใช้อะไรในการหาตอนนั้นเทรนคอนเซนแซสเนี่ยเนาะจริงๆใน ChatGPT ถ้าใครมีฐานะเสียตังค์เนี่ยมันเข้าไปที่ Explore ไอตัวสำรวจ GPT ไปหา GPTs คือไอ Consensus เนี่ยมันทำ MyGPT ไว้แล้วไปหาเปเปอร์นั้นได้เลยแล้วคุยกับมันได้เลยนะครับก็ได้แต่ว่าเราเวอร์ชั่นฟรีก็จะไม่มีโอเคนะครับอันนี้อาจารย์เกตลองดูซิว่าชอบเปเปอร์ไหน
ที่มันเกี่ยวข้องแล้วก็ดาวน์โหลดมาเก็บไว้คนนี้Real Estate ERP มันมีเปเปอร์ไหมลองคลิกไปดูว่ามีให้ดาวน์โหลดไหมมี PDF การดาวน์โหลดมาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ในเครื่องก่อนเก็บไว้ที่เราเก็บไว้ทุกท่านไปเจอเปเปอร์อะไรมานะหามาดาวน์โหลดเก็บไว้ที่เครื่องเราเองก่อนเก็บไว้ในโฟลเดอร์นึงหรือว่าไว้ในดาวน์โหลดก็ได้ว่าเดี๋ยวเราจะโยนเปเปอร์เนี่ยไปให้มันวิเคราะห์ในข้อต่อไปเก็บเปเปอร์นี้ไว้ก่อนเราต้องตรวจแหละคือขั้นตอนเนี้ยมันจะใช้เวลาพอสมควรนะคือเราต้องดูว่ามันเกี่ยวข้องหรือเปล่าแล้วก็ quality เป็นยังไงระดับไหนอันนี้ต้องอาจารย์เด่นชัยแนะนำเรื่องการเสิร์ชหาเปเปอร์หน่อยแล้วกันครับลอง copy นี้ดูนี่เอาชื่อใช่ไหมเอาชื่อ journal เหรอ International Journal of Multidisciplinary Research ตรงนี้โอเคแล้วไปที่ Google Search ธรรมดาดูยังไงดูนี้อย่างนี้ดูยังไงชื่อ IJFMR ใช่เจอแล้วคลิกเข้าไปเลื่อนมาไม่อยู่ใน Scopus มันก็เป็นข้อมูลมีงานวิจัยออกมาแหละแต่ว่ามันก็ถ้าจะไปขอทุนระดับสูงขึ้นมันก็อาจจะไม่ valid เท่าไหร่แล้วก็คือเป็นวิธีหาเนาะวิธีเช็คได้มันก็ลงลึกไปรายละเอียดแต่ไม่เป็นไรงานนี้เอาทุนภายในมีงบแค่ 50,000 อย่าคิดมากลุยไปก่อนนะครับสมมติว่าเอานี้ไปก่อนนะนั้นอาจารย์เกตลองหาให้ได้สัก 4-5 ฉบับพวกเราลองหาให้ได้สัก 4-5 ฉบับครับไปดูในเมื่อกี้ดูใน consensus นะครับอาจารย์เกตลองดูแล้วก็ลองไปเสิร์ชใน perplexity เปิด perplexity copy ข้อความนี้ใน consensus ไปนะครับcopy ไปแล้วก็ไปเปิด perplexity อีกแท็บหนึ่ง perplexity อันนี้ครับperplexity นะครับโอเคนะพวกเราเปิด perplexity มันเหมือนกับแทน Google แต่มันจะมี reference อะไรที่น่าดีหน่อยนะครับเป็น AI เราแปะไปนะครับถ้าแบบไม่ได้ต้องเป็นเชิงวิจัยหนักก็เอาเนี่ย perplexity มันก็จะมีบทความที่เป็นภาษาไทยมาด้วยเหมือนกันเราก็ไปเลือกมาอาจารย์เกตลองเลือกอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเราโหลดมาได้ดูน่าเชื่อถือหน่อยลองเลือกมาก่อนเป็นตัวอย่างที่ใกล้เคียงสัก 4-5 ฉบับมาก่อนครับเพื่อเป็นเวิร์กช็อปในวันนี้กระบวนการนี้เราจะใช้เวลาเยอะหน่อยในการเสิร์ชข้อมูลนะครับลองคลิกตามที่ลิงก์มีมาไหมอาจจะบางทีมันได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยเราต้องหามาบางทีมันก็หลอนๆอยู่ไอ้นี่มันเป็นเว็บใช่ไหมก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้เว็บหรืออาร์ติเคิลถ้าเว็บมันน่าเชื่อถือได้เป็นจากองค์กรบริษัทที่น่าเชื่อถือได้เราก็อาจจะมา reference ได้นะใช่ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้เราเอาถ้าเป็นเว็บบางทีมันข้อมูลมันเป็นเทคเรา copy ข้อมูลมันมาแล้วมาแปะใน Word เราค่อยเป็นบทความเอาไปใส่ทีหนึ่งมันก็จะมีอีกขั้นหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวลองหามาสักอย่างน้อย3ขอ3 paper แล้วกันลองหา paper มาสัก3 อันแล้วกันใน consensus หรือใน perplexity ที่เกี่ยวข้องกับงานของเราระดับหนึ่งเป็นเวิร์กช็อปวันนี้ก่อนแล้ว3 paper ดาวน์โหลดมาเป็น paper เลยเป็นบทความเลยน้องๆอาจจะไม่เข้าใจคำว่าอาจารย์พูดถึง paper ก็คือบทความทางวิชาการคือในวงการวิชาการเนี่ยเวลาเขาทำงานวิจัยเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะเขียนความรู้สิ่งที่เขาพบมาเนี่ยออกมาเป็นบทความทางวิชาการเขาเรียกว่า paper publish paper คือ paper ที่เผยแพร่ไปเผยแพร่ในค่ายต่างๆเห็นไหมอย่างเช่นอาจารย์เด่นชัยเมื่อกี้พูดถึงScopus ไซมาโกอะไรเนี่ยมันจะเป็นเวทีเป็นค่ายเพลงไปออกเพลงในแอมมี่ออกเพลงในค่าย RS ออกเพลงในค่ายนู้นค่ายนี้อันนี้ก็เป็นค่ายทางวิชาการนะครับเราก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลพวกนี้มาแล้วก็เอามาเป็นอ้างอิงว่าเราไม่ได้คิดเอาเองนะเราไม่ได้อยู่ๆมโนขึ้นมาเองเราอ้างอิงจากสิ่งที่เขาทำมาก่อนนะก็คือหาเปเปอร์เหล่านี้มา reference นะครับมาอ้างอิงจะลองใช้เวลานิดหน่อยหามาสัก 4-5 paper 3 paper ก็ได้ครับอย่างน้อย 3-5 paper แต่ถ้ามันเป็นในเว็บนะเราอาจจะต้องแบบไม่รู้มันปริ้นออกมาได้ไหมปริ้นออกมาเป็น PDF ก็ได้ปริ้นออกมาเป็น PDF นี่ได้ไหมได้เนาะแล้วก็เก็บไว้เป็น reference อ้างอิงอันหนึ่งเนาะคือถ้าเป็นเว็บเนี่ยเราสั่งปริ้นเป็น PDF ให้มันอ่านจาก PDF นะครับ
ลองดูได้ลองดูได้กันไหมครับสัก3 paper ก่อนอย่างน้อยน้องๆอาจจะยังไม่คุ้นเคยเด็กๆอาจจะไม่คุ้นเคยถ้าเกิดเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยทุกคนต้องทำอย่างนี้หมดเวลาทำโครงงานนะครับทำthesis หรือทำ dissertation แต่ของด้าน ERP เยอะนะมี paper ใช้ได้เลยนะผมอยู่ในบอร์ดของบริษัทอะใช่ไหมก็เถียงกันตอนที่เขาจะเข้าตลาดอะเขาเถียงกันแผนกบัญชีกับแผนก product manufacturing เนี่ยเถียงกันต้องการข้อมูลไม่ครบข้อมูลหายอะไรเงี้ยปิดผลิตไม่ทันเลยโอ้โหมัน engineering กับบัญชีเป็นคนละน้ำกันเนี่ยไอหัวข้อนะเจาะจงไป local เพราะว่าถ้าเราเสนองานวิจัยหัวข้อมันกลางๆนะมันจะถูกเทียบสแตนดาร์ดสากลทั่วโลกเราต้องเหนือกว่าทั่วโลกถูกป่ะแต่ถ้าบอกสำหรับจังหวัดมหาสารคาม in Thailand เนี่ยไงแม่งไม่มีใครทำถ้าหาเปเปอร์ใช้คอนเซนแซส Perplexity เนี่ยอาจจะเด็กๆพอได้ใช้เว็บใช้อะไรแบบเบาๆแต่ถ้าเอาหนักข้อหน่อยก็เป็นคอนเซปต์ว่าพอเป็นเด็กๆภาษาอังกฤษอาจจะไม่คล่องถูกป่ะนะครับแต่ก็ได้เราโหลดเปเปอร์มาโยนเข้าโน้ตบุ๊ก LM ให้มันแปลให้แล้วก็พอเราเข้าใจเกี่ยวข้องเว้ยเราเข้าเปเปอร์ไปให้มัน analyze ไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งได้ยังครับ11 โมงละเดี๋ยวพอหลังนี้ไปปั๊บมันจะเร็วละมันจะพูดละโอเคนะครับได้3 paper นะอย่างน้อยโอเคขั้นต่อไปครับจันเกตเอาข้อมูลจากหน้างานมามัน empirical มันถ้าเกิดภาษา engineer มันเป็นการทดลอง empirical หรือ computational แต่ว่าทางด้านสายบัญชีก็อาจจะเป็นไปเก็บข้อมูลออกแบบ metric การเก็บข้อมูลมานะครับเดี๋ยวให้มันออกแบบให้เราไม่ต้องคิดเองก่อนเรียบร้อยจันเกตได้3 paper แล้วนะคราวนี้มาดูที่พร้อมให้มันป้อนว่ายังไงดีขั้นต่อไปโอเคนะก็ผมก็บอกไปดาวน์โหลดมานะ5 บทความนะเซฟไว้นะแล้วก็บอกตรงนี้ copy prompt ตรงนี้มาเลยทั้งบุลเลตนี้มาเลยคุณเป็น AI ที่ออกแบบมาเพื่อดึงสรุปองค์ความรู้จากบทความวิชาการด้วยความแม่นยำด้วยนะบทบาทของคุณคือการช่วยให้นักวิจัยวิชาการนักศึกษาเข้าถึงหลักการระเบียบผลลัพธ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วดังนั้นสรุปบทความทางวิชาการตามไฟล์นี้โดยองค์ประกอบอย่างนี้อาจารย์เอาเปเปอร์ทั้ง3 อันนั่นแหละหรือ5 อันเนี่ยโยนเข้าไปในนั้นอัปโหลดมันเข้าไปแล้วก็ copy พร้อมนี้มาให้มันสรุปมาว่าแต่ละชื่อผู้แต่งแต่ละเปเปอร์มี main contribution อะไรมี novel methodology อะไรมี analysis result ได้ผลว่ายังไงมี significant compare to existing คือ compare ว่ามันต่างกันยังไงกับเปเปอร์อื่น limitation คืออะไรแล้วก็ผมก็เติม target user เข้าไปอีกอันหนึ่งว่าแต่ละ paper เขา user เขาคือใครนะครับก็อาจารย์โยน paper เข้าไปทั้ง 4-5 ฉบับ copy พร้อมไปแล้วเคาะโป้งให้มันวิเคราะห์ออกมาครับแล้วละอันนะอันนี้ไปสักมีกี่ paper 3 paper ไม่จัดเกต3 paper ใครหาได้5ก็ยัดเข้าไป5นั่นแหละใส่ paper นะ copy พร้อมเข้าไป copy พร้อมเมื่อกี้ทุกท่านทำตามนี้เคาะไปให้มันวิเคราะห์มาครับเพราะว่าตอนเราทำปริญญาโทวิเอกได้ไหมกระบวนการนี้ใช้เวลาเป็นปีนะต้องอ่านจนมันอินแบบฝังเข้าไปในหัวถึงย่อยออกมาว่า main contribution คืออะไร novel methodology คืออะไร limitation อะไรเงี้ยคือเราต้องอ่านเยอะมากในการย่อยมาตรวจแน่นอนคือเวลาเราเขียนจริงๆตอนก่อนออกไปเราต้องเขียนเองโอเคนะอันนี้มันก็สรุปมาให้เนาะแต่ละคนอาจจะสรุปลีลาไม่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรคือเราถามประเด็นว่าบทความที่1ผมว่าอันนี้มันยังไม่ถูกใจอาจารย์เก๋บอกว่าให้สรุปเป็นแต่ละบทความมาก็ได้ให้มันสรุปอีกทีนึงให้แยกแต่ละบทความให้มันแต่ละอันมาเลยนะครับยังไม่ถูกใจก็สั่งมันใหม่มาแล้วบทความที่1 main contribution คืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บไว้นะครับได้ไหมเมื่อกี้มันบางทีมันอาจจะปนอันแรกมันตอบมาไม่ถูกใจมันอาจจะปนกันเราก็สั่งมันได้แต่ว่าถึงว่าอาจจะไม่ได้เอาตัวไลน์เข้ามาในแซฟแต่เขาใช้ข้อมูลแซฟเดี๋ยวมาดูวิธีการเดี๋ยวมันจะแนะนำจะทำอะไรได้บ้าง methodology นะครับคันนี้นะให้มันวิเคราะห์เปเปอร์ก่อนเรายังไม่ได้เอาไปใช้อะไรนะครับยังไม่ได้ใช้อะไรให้มันเรียนรู้ตัวมันเองก่อนทางอาจารย์ทางนิเทศได้ไหมครับอาจารย์พอได้นะอาจารย์ไปทำงานวิจัยหรือทำงานสร้างสรรค์ก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็กระบวนการมันก็เหมือนกัน
เพราะอาจารย์จะทำหนังขึ้นมาเรื่องหนึ่งมันก็ต้องมีประเด็นคืออะไรเขาทำหนังอะไรกันมาในมุมนี้แล้วอาจารย์จะทำเรื่องอะไรใช่ไหมมันก็จะคล้ายๆกันได้แล้วนะครับขั้นถัดมามาดูพร้อมถัดไปครับพร้อมถัดไปให้นี่เลยไม่ต้องไปเขียน literature review เองเลยช่วยเขียน literature review จากข้อมูลที่สรุปมาเนี่ยอย่างน้อยไม่เกิน500ถึง 1,000 คำเพื่อใส่ใน introduction part ของ proposal โดยเพิ่ม limitation ของงานวิจัยที่ผ่านมาให้สอดคล้องกับประเด็นกลุ่มเป้าหมายการดำเนินงานที่เป็นอยู่ข้างต้นนะครับและระบุ novel method พร้อมทั้งเขียนแหล่งอ้างอิงทั้งหมดในรูปแบบ APA เวอร์ชัน7ก็ให้มันเขียน literature review ให้ไม่ต้องเขียนเองน้องๆนักศึกษาเข้าใจคำว่า literature review ใช่ไหมคือทบทวนวรรณกรรมอาจารย์เขาให้ทำนักศึกษาคิดดูแล้วกันจันเอสคิดดูแล้วกันนี่ทำนะได้ไหมมาละโหนี่ยังรอเขียนเป็นภาษาอังกฤษไม่เอาเดี๋ยวกรรมการอ่านไม่เข้าใจขอเป็นภาษาไทยแล้วกันครับตั้งใจเป็นภาษาอังกฤษไหมหรือว่าใส่พร้อมหมายอันนี้มันเหมือนกับว่ามันนี่มันเปิดแคนวาสเข้ามาใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขึ้นไปใหม่ขึ้นไปที่ต้นนี่ไหมไม่ต้องดูแถวๆนี้เดี๋ยวมันต้องมีเมนูอะไรไหมคือถ้าเกิดใช้ ChatGPT แบบเสียเงินเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งเรียกว่า Canvas ถ้าเกิดไปเขียนบทความมาเนี่ยมันจะเปิด Canvas ขึ้นมา Canvas ก็คือเป็นบล็อกหนึ่งอย่างเนี้ยอาจารย์เกตเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่ามันจะเปิดบล็อกหนึ่งขึ้นมาเป็น Canvas เราสามารถไฮไลท์เป็นส่วนๆแล้วให้มันแก้เป็นส่วนๆได้แต่ถ้าเป็น generative AI เวอร์ชันยี่ห้ออื่นๆมันจะเขียนมาเป็นพืชเลยเป็นโพสต์หนึ่งมาเราแก้เป็นส่วนๆไม่ได้ถ้าไม่พอใจเขียนใหม่มันจะเขียนใหม่ทั้งหมดถูกป่ะแต่ถ้าใช้ ChatGPT เวอร์ชันเสียเงินเนี่ยอาจารย์เกตไฮไลท์ตรงนี้ไฮไลท์ตรงนี้ใหม่อะไรนี่เห็นไหมแล้วก็ ask มันจะมีask ถามเนี่ยจะให้มันแก้ยังไงเขียนให้ละเอียดขึ้นสรุปให้ชัดเจนขึ้นเติมอะไรเข้าไปมันจะแก้เฉพาะส่วนนี้เติมเข้าไปสมมุติว่าเราไม่แก้เนาะแล้วก็เราปิดตรงนี้โอเคนะครับปิดตรงนี้มันก็จะกลับมาที่แชทเดิมแต่มันจะมีข้อมูลตรงนี้อยู่ถ้าอยากจะไปดูใหม่แล้วก็คลิกเข้าไปที่บล็อกนี้มันเหมือนเป็นวินโดว์ขึ้นมาอีก1อันนะครับโอเคเรียบร้อยใช่ไหมอาจารย์เกตบอกว่าขอเป็นภาษาไทยแล้วกันแล้วถ้าบางทีผมก็ใช้แคนวาสแล้วผมจะรำคาญมันบอกขอเป็นภาษาไทยไม่ต้องใช้แคนวาสโหมดอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาปกติทั่วไปได้นะครับแล้วมันก็จะไปเปิดแคนวาสแก้มาใหม่เห็นไหมอาจารย์ก็ copy นี้ไปแปะไว้ในร่าง proposal ก่อนสะสมไว้ก่อนใช่ไหมอาจารย์เปิด Word ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเอานี้ไปแปะเก็บไว้ก่อนถ้าอาจารย์พอใจมันแล้วนะให้มันปรับแก้อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เกตก็จะไปบางทีมันเขียนมันเป็นข้อเนี่ยมันก็ดูไม่สวยใช่ไหมเราก็ไฮไลท์มันทั้งหมดให้เขียนมัดรวมกันเป็นรวมกันเป็นบทความรวมกันนะครับแล้วมันมีอ้างอิงเรียบร้อยไหมเรียบร้อยใช่ไหมอันนี้มันตกหล่นไหมอาจารย์มันยังขาดอยู่ปะมันมีแค่2อันเนาะแล้วก็สั่งมันก็เพิ่มอีกก็ได้ครับเราปิดแคนวาสไปแล้วก็สั่งว่าบทความยังขาดไป1ฉบับช่วยเขียนให้ครบหน่อยทั้ง3ฉบับในรูปแบบ APA เวอร์ชัน7เช่นเดียวกันสุภาพนะช่วยรบกวนเขียนให้ด้วยนะแบบเป็นคนสุภาพแล้วควรเขียนให้ครบแต่สั่งห้วนนะแล้วควรเขียนชมมันหน่อยก็ดีนะครับเราก็จะเป็นคนดีเราก็คนดีมักจะได้อะไรดีๆกลับมาครับ เนี่ยมันจะคอยกลับไปแก้ที่แคนวาสใหม่ใช่ไหมบางทีผมก็รำคาญมันนะปิดโหมดแคนวาสอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่คุ้นกับมันเนาะก็ได้โอเคเราได้แล้วนะนี่นะ
มาละครบ3 อันนะเราก็ตรวจสอบมันไปคือเราจะไม่ใช้อันนี้ไปตรงๆนะต้องบอกน้องๆนะไม่อย่าไป copy นี้ไปแปะนะเราต้องทำความเข้าใจมันสุดท้ายมันต้องมารีไวซ์ AI มันเป็นไอเดียให้เราได้ดีแต่อย่าไปเชื่อมันโอเคไหมอย่าไปเชื่อมันแล้วต้องตรวจว่ามันถูกหรือมันผิดแต่มันเป็นไอเดียไม่ได้เริ่มจากกระดาษเปล่าไอตอนที่เขียนตอนเนี้ยต้องเล่าประสบการณ์อาจารย์ตอนเขียนปริญญาเอกทำปริญญาโทเนี่ยส่วนที่ยากที่สุดคือตอนเขียนเล่มจะมาเริ่ม literature เลยนั่งจ้องมันอยู่เนี่ยบางทีทั้งเช้า3 ชั่วโมงจ้องกูเขียนอะไรดีวะจ้องมันเขียนไม่ได้อะไรเลยทั้งเช้าเนี่ยมันยากแต่ถ้ามันมีปุ๊บมันพรวดมาเราแก้ได้มันเริ่มช่วยได้เยอะนะครับต่อไปครับอาจารย์เกตเราสั่งมันหน่อยว่าปิด canvas mode หน่อยกลับไปที่ช่วยปิด canvas mode นะครับสั่งมันหน่อยมันรำคาญมันนะครับแต่ว่าถ้าใช้ poe.com หรือใช้ Gemini มันจะไม่มีโหมดนี้นะครับมันก็จะเหมือนเป็นโพสต์มาเรื่อยๆแต่ว่าถ้าใช้ ChatGPT แบบเสียตังค์เราจะแก้เป็นส่วนๆได้มันจะสะดวกขึ้นเยอะนะครับเรียบร้อยเนาะต่อมาตอนนี้เราได้ละขั้นถัดมาเมื่อกี้เราได้ literature review แล้วใช่ไหม AI มันมีข้อมูล literature review แล้วมันมีประเด็น user ของเราแล้วคราวนี้เราจะมาออกแบบกระบวนการวิจัยแล้วก็ copy นี่มาเลยครับจากการทบทวน literature เมื่อกี้แล้วก็ใส่นี้เข้ามานะครับ copy นะครับผมค่อยตรงนี้ไว้หน่อยว่าโดยอาจใช้เทคโนโลยีสำนักงานที่มีอยู่ปัจจุบันในสถานประกอบการปกติไม่ต้องมีการลงทุนใหม่เพราะว่าเราจะทำจากสาขาศึกษาใช่ปะเราไม่ได้ไปทำโปรเจกต์ใหญ่บางทีถ้าเกิดไม่ใส่ไปนะมันจะโอ้โหออกมาอลังการมากเลยนะครับเราก็ใส่ไปหน่อยว่าเอาแบบที่สำนักงานปกติมีอยู่นะแล้วก็ใช้เครื่องมือประเภทนั้นเท่านั้นเองแล้วก็ช่วยทำนี้หน่อยดีแล้วมันใช้เสียตังค์คุณใช้ครบจำนวนของบริการฟรีแล้วทำไมอาจารย์ได้เข้าของฟรีนี่หรือเปล่าของคณะไม่ได้จ่ายตังค์เขาขึ้นว่าครบจำนวนแล้วประเด็นว่าเราเปิดจะหลายตอนแรกเลยเดี๋ยวมันน่าจะเอาใหม่เฮ้ยเราก็บอกว่าฉันใช้แบบเสียตังค์นะให้ทำอีกทีนึงพิมพ์เข้าไปว่าไม่ถูกฉันใช้แบบเสียตังค์พิมพ์เข้าไปเลยครับบอกด่ามันมั่วเปล่าฉันใช้แบบเสียตังค์พิมพ์เข้าไปให้ถ่ายข้อมูลมาคุณใช้ GPT-4o ครบจำนวนที่กำหนดของบริการฟรีแล้วไม่มีหมดแล้วคราวนี้ต้อง copy เขานี่มันแล้วของคนอื่นหมดไหมครับหมดไหมหมดเหมือนกันถ้าเกิดใช้ POE มันอาจจะยังไม่หมดนะไม่เป็นไรหมดแล้วเดี๋ยวเราทำไงดีไอ้ที่คุยไปแล้วทำไงดีวะ ดูเพื่อนไปก่อนแล้วกันดูเพื่อนไปก่อนหรือจะ copy เท่าที่มีอยู่เอาอย่างนี้ copy literature review แล้วก็บอกว่าเรามี literature review ในประเด็นนี้กับ user คนนี้แล้ว literature review ที่มันทำมาไปแปลในแชทใหม่เรา copy ถ้าไปต่อเรา copy มันอาจจะแกว่งๆหน่อยไม่เป็นไรเรา copy literature review เราไปแปะใน POE ก็ได้หรือในตัวอื่นใน account อื่นนะครับตรงนี้ใช่ไหมนี่ใช้เวอร์ชันธรรมดาอยู่ไม่ได้เป็น account อาจจะเป็นตอนที่ล็อกอินเข้าไปแบบเป็น account ของเรามันก็จะไปโผล่ที่แบบธรรมดาอยู่เชิญเราไปเปิด ChatGPT ใหม่เอาเข้า account ของคณะงั้นเราไปใช้ POE ก็ได้ใช้ได้แล้วนะคราวนี้เราไป copy จากอันเดิมเมื่อกี้เรา copy แล้วรู้ว่ากำลังพัฒนาโครงการข้อเสนอวิจัยในหัวข้อนี้ประเด็นนี้แล้วก็สำหรับ user นี้โดยที่มี literature review ตามนี้ก็แปะ literature review เข้าไปก่อนนะครับให้มันเข้าใจเราก่อนนะครับ
มันอาจจะไม่เนียนนักแต่ว่าก็ให้มันเชื่อมกันได้แล้วกันนะไปเอาของเดิมมานะครับทบทวนวรรณกรรมทั้งหมดที่ทำไว้เนี่ยไปแปะในอันใหม่เป็นข้อมูลให้มันใหม่นะครับตั้งแต่แรกเลยไม่ไปเอาเฉพาะ literature review ก็ได้ครับผมว่ามันจะงงนะก็ลองดูก็ได้ครับไม่รู้เหมือนกันลองดูก็ได้แต่ว่า literature review มันก็จะสรุปมาแล้วไงใช่ไหมเพราะมันอยู่ใน Canvas ด้วยมันก็เลยเรา copy มานะครับ copy ไปแปะในแชทใหม่ว่าฉันกำลังพัฒนาโครงการหรือเอาแปะนี้ไปก่อนแล้วก็บนส่วนหัวแปะ persona ของเราไอ้ set up พร้อมแปะเข้าไปด้วยอันนี้ลบไปก่อนแล้วก็เอานั้นไปแบบไปเลยเราใช้อันนี้อยู่แล้วใช่ไหม CO แล้วก็บอกว่าเรามีข้างบนเราใส่หัวไปหน่อยนะครับเรากำลังพิมพ์ persona เราเข้าไปหน่อยไป copy persona อันแรกใส่เข้าไปนะครับแล้วบอกว่าเรามี persona อย่างนี้แล้วก็กำลังทำพัฒนาโครงการวิจัยหัวข้อประเด็นนี้ user คือคนนี้แล้วก็มีการทบทวนวรรณกรรมได้ตามนี้แล้วก็บอกมันก่อนว่าแค่นี้นะครับเห็นไหมเดี๋ยวรออาจารย์เกตหน่อยเผื่อใครที่หมดโควต้าก็ลองต้องทรานสเฟอร์อย่างนี้ดูนะครับก็ดีครับได้เจอเคสอย่างนี้แต่บางทีผมก็เป็นบางทีแบบเราไปเปิดaccount อันนึงไม่ใช่ account ที่ผมซื้อไว้เปิดใน Chrome แล้วไปเข้า ChatGPT บางทีไปเข้า account ที่มันของฟรีเราก็ลืมเราก็ไม่ได้ทันได้เช็คครับอันนี้ได้ใช่ไหมเหมือนกับให้มันเรียนรู้ process เรานะครับโอเคนะครับคราวนี้เราได้ literature review แล้วคราวนี้เดี๋ยวมาขั้นถัดไปว่าเราจะทำอะไรดีก็เป็นไปได้นะมีไปได้ถ้าเป็นผมถ้าผมเป็น OpenAI ผมก็คงต้องกันอะไรบางอย่างเหมือนกันนะใช่ไหมมันมีโควต้าคือ plus มันก็ไม่ใช่ว่าใช้ unlimit นะมันก็มีจำนวนโควต้าหนึ่งเพียงแต่เยอะหน่อยเท่านั้นเองครับไม่เป็นไรเรามาใช้ POE แล้วกันแล้วก็copyมานะได้แล้วใช่ไหมอาจารย์เกตคราวนี้กลับมาที่พร้อมครับกลับมาที่พร้อม POE นะครับแล้วก็เลือก Gemini 2.0 Flash ก็ได้หรือเลือกGPT 4o ก็ได้แล้วแต่ที่เราจะถนัดนะครับแต่เมื่อกี้ของฟรีมันก็ออกมาพอโอเคนะใช่ไหมของฟรีมันก็ร้อยเรียงคำได้ใช้ได้พอสมควรนะคราวนี้มาที่พร้อมครับอาจารย์เกตมาที่พร้อมเนาะขั้นถัดไปก็เราจะหา methodology ละให้มันออกแบบกระบวนการวิจัยใหม่ละก็คือ copy ตรงนี้นะครับจากการทบทวนวรรณกรรมและข้อมูลที่ป้อนมาเมื่อกี้ให้ลองคิดปัญหาใหม่5ข้อนะครับก็คือคำถามงานวิจัยproblem statement เราน่าจะเป็นอะไรบ้างให้คิดตัวอย่างมา5ข้อใช่ไหมแล้วก็แต่ละข้อเนี่ยมีวิธีการอะไรได้บ้างแล้วมันจะให้ประโยชน์อะไรในแต่ละข้อโดยอาจใช้เทคโนโลยีสำนักงานที่มีอยู่ในสถานประกอบการปกติไม่ต้องมีการลงทุนใหม่บอกไว้ว่าอย่าไปเสนอโครงการที่เราต้องลงทุนเยอะๆเอาแบบไม่ลงทุนนะเพราะเราจะทำสาหกิจอันนี้นะครับนะคืออาจจะต้องอธิบายเด็กๆว่าเราจะทำโครงการอะไรเราต้องมีประเด็นใช่ไหมประเด็นก็คือคำถามว่าฉันจะทำอันนี้ให้ดีขึ้นได้ยังไงมันมีปัญหาอะไรอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้มันเสนอปัญหาในมุมของ ERP ในแผนกบัญชีของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ปกติจาก literature review มันมีปัญหาอะไรแล้วมีอะไรที่เป็นของใหม่ที่น่าทำบ้างนะเราป้อนเข้าไปครับเพราะปกติเราต้องมาคิดเองต้องไปคุยกับคนต้องไปคุยกับ advisor คนที่ทำวิจัยมานานๆในเรื่องเนี้ยแล้วเขาจะบอกรู้ประเด็นปัญหาใช่ไหมตอนที่เราทำตีสิทธิ์ปริญญาโทยากที่สุดคือหาหัวข้อตอนผมทำปริญญาโทผมเสียเวลาไป1 เทอมหาเปเปอร์หาว่าจะทำอะไรดีเราไม่รู้ว่าในวงการเนี้ยเขาทำอะไรอยู่แล้วไงสุดท้ายไม่ไหวไปถามอาจารย์แอดไวเซอร์อาจารย์จะทำอะไรบอกมาเลยเดี๋ยวผมทำอันนี้แหละ
ไม่เลือกแล้วถูกไหมเพราะมันเราไม่รู้มันคืออะไรพอไปปริญญาเอกก็ถามอาจารย์เลยมีหัวข้อนี้มีทุนนี้ให้ทำเลยครับ ไม่คิดมากคราวนี้มันได้ออกมาบ้างไหมครับอาจจะได้ไหมสังเกตมันบอกมีอะไรมาบ้างเขาก็ออกไอเดียของปัญหามาให้5ปัญหาใช่ไหมดูว่าวิธีการน่าจะทำอะไรได้บ้าง เราก็เลือกดูอาจารย์เกตลองเบราว์ดูว่าไอ้5อย่างเนี่ยเราน่าจะทำอะไรที่เป็นปัญหาที่มันโดนใจกับเรา แล้ววิธีการมันพอจะไปไหวสำหรับสาหกิจศึกษาสำหรับโครงการย่อยๆของเราใช่ไหมอาจจะประเด็นไหนเราเลือกดูชอบประเด็นไหนนะครับเห็นไหมเราแต่ละท่านลองเลือกของท่านเองดูนะครับถ้าไม่มีที่ถูกใจให้มันคิดมาเพิ่มอีก5ข้อก็ได้ครับนะลองคิดมาได้ไหมสังเกตไปไหมข้อ3ไหมเราแค่เราชอบข้อ3นะครับกลับไปที่พร้อมเราเลือกว่าชอบข้อ3นะข้อ3ว่าเลือกแนวทางการดำเนินการในข้อเมื่อกี้ก็ copy มาแปะแต่ก็อาจจะมีหลายข้อก็ได้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ก่อนเราข้ามไปจากข้อมูลที่เสนอมา5ปัญหาเนี่ยเลือกประเด็นปัญหาในข้อนี้ช่วยอธิบายให้ละเอียดขึ้นโดยเฉพาะส่วนวิธีการใหม่ที่เสนอมาให้มันขยายความข้อนี้เพิ่มมาอีกใช่ไหมเมื่อกี้มันให้มาย่อๆเมื่อกี้เราชอบข้อ3ใช่ไหมแล้วก็แปะเข้าไปให้มันอธิบายละเอียดขึ้นมีวิธีการใหม่ที่ละเอียดขึ้นนะครับเพื่อเราจะมาทำไมเพื่อเราจะมาช้อปปิ้งว่าฉันจะทำอะไรดีตอนนี้ละจะทำอะไรดีละโอเคเนาะเนี่ยมันก็จะอธิบายวิธีการต่างๆคือสิ่งที่เราจะทำแหละไอ้ methodology เมื่อกี้เราได้ประเด็นปัญหาอะไรกับใครแล้วใช่ไหมเขาทำอะไรมาแล้วใช่ไหมตอนนี้เราจะบอกว่าแล้วฉันจะทำอะไรดีบางทีก็ไม่มีไอเดียก็ให้มันออกไอเดียมาอันนี้จันเกตก็มาดูแต่ละท่านก็ดูว่าชอบวิธีการไหนที่เราจะมาทำวิจัยตั้งแต่วิธีที่1เห็นไหมวิธีการที่เสนอเห็นไหมการตั้งค่าตรวจสอบข้อมูลอัตโนมัติใน ERP การใช้แมคโครใน Excel Google Apps Script อันนี้ก็ฟรีนะแต่เด็กต้องชอบหน่อยใช่ไหมอันที่3การอบรมพนักงานอันนี้ก็ไม่ต้องเลยให้อบรมอันนี้ก็อาจจะเป็นวิจัยยากหน่อยไปแค่อบรมถูกไหมการสร้างระบบงานอัตโนมัติใช้ ERP ใช้ RPA ก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมแล้วต่อมาใช้การตั้งทีมสำรวจข้อมูลค่าแผนกอันนี้ก็เป็นกระบวนการก็ได้อาจจะต้องมีวิธีการตั้งทีมสำรวจกระบวนการทำงานใหม่ก็ได้นี้อาจารย์เกตลองเลือกดูว่าอะไรน่าทำหรือถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถูกใจหรืออาจารย์เกตพอมีไอเดียอยู่ในหัวแล้วถามมันก็ได้ว่าทำอย่างนี้ได้ไหมอธิบายมาหน่อยทำประเด็นนี้ได้ไหมหรือวิธีการนี้ได้ไหมอันนี้ the contribution of this article aim not only to address the research gap identified within the academic community but also to provide valuable insight ข้อมูล insight ที่จะสามารถ enhance decision making and policy formulation ก็คือเพื่อจะเป็นข้อมูลนะครับงั้นเราก็ copy ไอ้ตรงนี้มาใช่ไหมอาจารย์ copy เลยถ้าเราก็บอกมันว่าถ้าฉันจะทำแนวนี้ช่วยเสนอวิธีการให้หน่อยสำหรับบริษัทในประเทศไทยอันนี้อาจจะแบบพิมพ์บนหัวหน่อยก็แล้วกันนะอาจจะพิมพ์บนหัวหน่อยตามงานวิจัยตามบทความข้างล่างนี้ตามข้อความข้างล่างนี้ช่วยเสนอวิธีการสำหรับโครงการวิจัยที่กำลังพัฒนาอยู่สำหรับทำในประเทศไทยเดี๋ยวดูซิมันมีอะไรที่มันน่าถูกใจมากขึ้นไหมคราวนี้เดี๋ยวมันมานะสมมติว่าเราเลือกได้แล้วลองเลือกสักอันหนึ่งเลือกวิธีการที่เราชอบมันอาจจะบางทีมันจะเป็นวิธีการย่อยๆหลายอันเราอาจจะผสมกันได้นะโปรเจกต์1เราอาจจะทำสัก 2-3 หัวข้อมาผสมกันก็ได้นะครับอันนี้มันของเดิมแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองเลือกสักอันหนึ่งเลยแล้วกันสำหรับเวิร์กช็อปวันนี้
กลับไปที่พร้อมใหม่เราเลือกข้อนี้นะครับนะชื่อระบุเลือกแนวทางในข้อนี้ในข้อไหนอาจารย์ก็เลือกไปสักข้อหนึ่งใช่ไหมครับแต่ผมก็วงเล็บไว้ว่าอาจจะมีหลายข้อได้คราวนี้เราจะให้มันเขียนให้หมดเลยไอที่มันอยู่ในข้อเสนอโครงการวิจัยทุนภายในให้เขียนวัตถุประสงค์ให้เขียนสมมุติฐานให้เขียนขอบเขตงานวิจัยให้เขียน Purpose Contribution ให้กลุ่มเป้าหมายคือใครวิธีคือใครนะครับหลักทฤษฎีที่เกี่ยวข้องได้อันนี้ผมเติมเข้าไปนะครับอาจารย์เกต copy มาตรงนี้เลยครับระบุเราชอบไอ้นี้เราก็ให้ทำตรงนี้ทั้งหมดใช่เพราะตอนนั้นตอนคราวที่แล้วผมทำตอนกลางคืนทำตอนประมาณ4 ทุ่มถึงตี 1มันก็เลยพรวดมานะครับหมดแล้วมั้งครับอาจารย์น่าจะได้แล้วแหละใช่ไหมเอาแค่นี้ก่อนอันนี้อาจารย์ก็เลือกอันที่3ละอันนี้ไม่ต้องละช่างมันอันนี้เราไปเลือกข้อ3ละก็มาที่พร้อมละกลับมาที่นี้ใช่ไหมแล้วกลับไปที่พร้อมตรงนี้เราไปต่อละก็คือจากเมื่อกี้นี้ละขึ้นไปข้างบนหน่อยครับขึ้นไปข้างบนเนี่ยระบุเมื่อกี้เราบอกว่าระบุเลือกแนวทางในข้อ3ใช่ไหมอาจารย์ก็ปี้ตรงนี้ไปครับจนถึงตรงนี้เลยก็ปี้ไปทุกท่านก็ไปต่อนะไปต่อแล้วนะต่อแล้วนะครับเมื่อกี้เราเลือกวิธีการที่เราอยากจะทำแล้วเห็นไหมตอนนี้เรามีข้อมูลประเด็น user literature review วิธีการที่จะทำแล้วคราวนี้เราจะมาให้มันเขียนให้ละนะครับให้มันเขียนให้ละได้เลยถูกไหมเร็วเหมือนกันนะอันนี้อาจารย์ขึ้นไปข้างบนหน่อยขึ้นไปที่พร้อมเมื่อกี้นะครับตรงนี้ขึ้นไปนี้เราบอกว่าขึ้นไปนิดนึงนะครับขึ้นไปนิดนึงเราก็บอกว่าเราชอบข้อ3นะครับจากข้างบนเมื่อกี้แต่ถ้าจะให้ดีจังอาจจะใส่หัวข้อไปตรงนี้ให้มันชัดๆนะมันจะได้ไม่หลงแล้วก็ให้ทำวัตถุประสงค์งานวิจัยสมมติฐานอันนี้ตามแบบฟอร์มยื่นทุนวิจัยภายในเลยมันก็จะสรุปมาให้นะครับแต่นี้ตรงใช่ไหมอาจารย์ว่าการพัฒนาระบบเอกสารข้อมูลลูกค้าด้วยระบบ ERP เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานใช่ไหมวัตถุประสงค์อะไรสมมติฐานอะไรอาจารย์ก็ไปเอาตรงนี้ไปเกลาโอเคไหมเด็กๆก็เอาตรงนี้ไปเกลาเขาเริ่มต้นให้เราแล้วเราไปเกลาโอเคนะครับอันนี้เราได้ข้อมูลแล้วอันนี้มาดูไอตัวที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญของอาจารย์มากกว่านะครับลงมาข้างล่างลงมาอีกนะครับหลักทฤษฎีที่เกี่ยวข้องอันนี้อาจารย์ต้องดูเองแล้วล่ะว่าเฮ้ยการทำกระบวนการข้างบนเนี่ยเราจะเอาทฤษฎีอะไรมาเกี่ยวบางทีตรงนี้มันแนะนำเรายังไม่ค่อยดีหรอกมันยังมั่วๆอยู่นะแต่บางทีมันอาจจะเป็นไอเดียของเราเอาใช้ISO อะไรได้ไหมใช้มาตรฐานวิชาชีพอะไรได้ไหมใช้หลักบัญชีหรือต่างๆทางทฤษฎีมาสวมตรงนี้ได้ไหมนะครับเอามาสวมตรงนี้โอเคคราวนี้เราได้ข้อความที่อยู่ในร่างข้อความที่อยู่ในข้อเสนอแล้วอันนี้กลับไปที่พร้อมต่อครับที่พร้อมต่อจัดทำแผนเรื่องงบประมาณใช่ไหมแล้วก็ปีมันนี้เลยช่วยออกแบบแผนดำเนินงานตลอดโครงการตามขั้นตอนเป็นแกนชาร์ตแล้วก็ทำงบประมาณตามข้อกำหนดนี้เลยผมก็ใส่เอาก๊อปปี้มาจากระเบียบของเราแหละมาแปะเข้าไปมันอาจจะปรับปรุงอย่างนี้ก็ได้นะแต่เราใส่เข้าไปก่อนมันก็จะทำในข้อถัดไปว่าแผนต้องเป็นยังไงงบประมาณต้องเป็นยังไงเห็นไหมเริ่มช้ามาแล้วมันยังไปยังปล่อยโอเคนะ44,000เราก็ไปปรับของเราเองเห็นไหมเราไปดูแผนข้างบนครับนี่มันออกมาเป็นแกนชาร์ตเลยผมว่า Gemini 2.0 เนี่ยมันดีผมใช้ POE แล้วใช้ Gemini 2.0 เนี่ยมันจะเนียนกว่านะครับแล้วใช้โทเค็นน้อยกว่ามันก็จะทำได้เยอะกว่าอันนี้นะเราก็มีแผนละแล้วก็มีงบประมาณเป็นตัวตั้งให้เราแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยเห็นนะครับทุกท่านลองทำป้อนไปด้วยกันนะขั้นถัดไปเรายังไม่มีชื่อเลยให้มันออกแบบชื่อให้คราวนี้ขั้นที่5แล้วช่วยตั้งชื่อหัวข้อโครงการวิจัยที่น่าสนใจเพื่อขอทุนหน่อยสัก5ชื่อมาเลือก
ชอบอะไรครับบางทีมันจะชอบมีแบบทำโฆษณาตรงนี้เราก็อาจจะตัดออกก็ได้นะมันจะดูไม่ใช่เป็นหัวข้อโครงการวิจัยมันจะเป็นโครงการดูตื่นเต้นหน่อยแล้วก็บอกว่าการพัฒนาระบบจัดการเอกสารข้อมูลลูกค้าด้วย ERP เพื่อเพิ่มขีดความสามารถเนี่ยบทเล่าศักยภาพอันนี้ก็การประยุกต์ใช้ ERP เพื่อเพิ่มอาจารย์ก็เลือกหัวข้อที่สนใจอาจารย์ก็ลองเลือกสักอันหนึ่งครับบอกว่าเราชอบหัวข้อนี้ครับนี่นะการพัฒนาระบบจัดเก็บเอกสารเพื่อสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือจะพัฒนาระบบจัดเก็บเอกสารต่างๆครับว่าก็เป็นไอเดียหัวข้อเราก็มาปรับเองได้นะครับแต่ก็ได้ไอเดียมาโอเคอาจารย์เลือกหัวข้อไหนนะครับเลือกหัวข้อนี้มาอีกแล้วคิดเงินอีกแล้วโอเคก็ไม่เป็นไรตอนนี้เราใกล้ถือว่าใกล้จบแล้วแหละนี่เราเลือกหัวข้อได้แล้วใช่ไหมตอนเนี้ยเรามีองค์ประกอบทุกอย่างที่จะใส่เข้าไปในแบบข้อเสนอโครงการแล้วแหละคราวนี้อาจารย์เกตลองไปเปิดไปที่พร้อมครับพร้อมนะลองเปิดอันนี้ขึ้นมาครับเปิด Drive นี้ขึ้นมาอันนี้คือหัวข้อเรามีหัวข้อโครงการวิจัยแล้วนะเรามีวิจัยเชิงประยุกต์นะครับหัวข้อต่างๆเนี่ยเราใส่เข้าไปได้หมดเมื่อกี้ที่เราทำข้อสุดท้ายเมื่อกี้ก็คือข้อ5ความเป็นมาเรามีแล้ววัตถุประสงค์การวิจัยสมมติฐานเนี่ยเราใส่ตรงนี้เข้าไปหมดเลยถูกปะเรามีแล้วตรงเนี้ยมันทำมาได้ครบหมดแล้วแผนดำเนินงานเมื่อกี้เราให้มันทำมาแล้วประมาณค่าใช้จ่ายแล้วทำมาแล้วแหล่งตีพิมพ์ไปเอาที่เมื่อกี้เอาตอนแรกที่ทำ literature review ที่เขาเขียนมาให้ก็ใส่ตรงนี้เข้าไปไอ้รายวิชาที่มอบหมายให้สอนจะไปใช้ประโยชน์ถามมันเพิ่มก็ได้ครับใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าไปใช้ประโยชน์อะไรเพื่อจะได้รู้ว่ามันเป็นองค์ความรู้อะไรใครใช้แล้วเกิดมูลค่ายังไงเนาะตรงนี้นะครับจริงๆแล้วตอนที่ผมทำถ้าโควต้ายังไม่หมดอาจารย์อาจจะโยนไอ้ไฟล์เนี่ยเข้าไปใน Chat Generative AI ทีก็ได้แล้วบอกให้ช่วยเขียนร่างโครงการวิจัยตามฟอร์แมตไอ้นี้มันก็จะหยอดข้อมูลมาตามนี้เลยแต่ว่าเท่าที่ผมลองทำดูมันก็จะตกหล่นเหมือนกันเราทำแต่ละส่วนมา copy มาแปะของเราเองก็จะได้นะครับโอเคประมาณนี้เนาะนี่ก็สะดุดไปหน่อยนึงเพราะว่าโควต้ามันหมดแล้วเขาก็บอกว่าเขามีจ่ายตังค์เนอะฐานะบัญชีเขาบอกจ่ายตังค์เยอะรวยมีฐานะหมดกลางอากาศก็อาจจะเป็นเพราะว่าใช้เยอะใช่ไหมเป็น plus ต้องไปซื้อเวอร์ชัน200แล้วเวอร์ชันโปร200เหรียญต่อเดือนไม่อั้นเลยคราวเนี้ย นะครับถ้า20เหรียญต่อเดือนก็อาจจะอั้นแล้วก็มันอาจจะเป็นเพราะว่ากลางวันด้วยเหมือนกันได้ประมาณนี้ครับอาจารย์เกตขอบคุณมากปรบมือให้อาจารย์เกตครับแต่ว่าก็อย่างที่ว่าคือมันก็เป็นเรียกว่าโม่หยาบเนาะโม่หยาบใช่ไหมเราก็ต้องมาทบทวนของเราเองว่ามันโอเคไหมใช่ไหมครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าตัวอย่างของผมนะที่ผมทำไว้อย่างที่ผมทำไว้ตอนเมื่อคืนก่อนนู่นใช่ไหมก็ผมก็เซตอัพพร้อมอะไรต่างๆเหล่านี้มาเรื่อยๆทำเหมือนที่เราทำวันนี้เลยแหละครับนะก็เซตอัพพร้อมฉันเป็นอาจารย์อะไรก็ว่าไปนะครับหาไอเดียต่างๆนะครับมาเรื่อยๆทำ literature review นะครับแล้วก็ตลอดรอดฝั่งไปจนถึงทำโครงการวิจัยอะไรแต่มันก็ได้จบเลยนะครับในคืนเดียวมันก็2ชั่วโมง3ชั่วโมงมันก็ได้ร่างออกมานะครับอันนี้ได้ร่างมาเลยผมโยนไฟล์เนี่ยเข้าไปไฟล์แบบฟอร์มเสนอโครงร่างวิจัยของอาจารย์ศิริพรเข้าไปแล้วจากข้อมูลต่างๆเนี่ยช่วยเขียนร่างเขาเสนอโครงการวิจัยตามแบบฟอร์มที่กำหนดนี้มันก็จะใส่เข้ามาชื่อโครงการวิจัยประเภทงานมันก็ติ๊กให้เลยนะว่าเราเป็นงานวิจัยประยุกต์มันก็ติ๊กให้เลยนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงผมก็ต้องมารีวิวอยู่นะครับแล้วก็อย่าลืมเรื่องของประเด็นนะครับดูทบทวนอีกทีนึงว่าใน proposal เรามีองค์ความรู้ชัดไหมชัดหรือยังเป็นอะไรนะครับองค์ความรู้อะไรที่อยากจะเสนอการทำการเก็บวิเคราะห์ผล methodology มันได้ผลเป็นเชิง quantitative ไหมเป็นตัวเลขไหมนะครับ
หลักวิชาการหลักทฤษฎี Gen AI เมื่อกี้ยังทำได้ไม่ดี เราต้องอาจารย์ advisor อาจารย์ต้องใส่เข้าไปเอง ว่าจะทำอันเนี้ยมันมีหลักการอะไรเกี่ยวกับทางบัญชีบ้าง หลักการอะไรที่มันเกี่ยวข้องบ้าง ต้องเอาไปสวม สนับสนุนกับการทำกระบวนการให้ได้ ผู้ใช้ผลประโยชน์ผลงานคือใคร ประโยชน์ที่ได้รับคือน่าจะทำอะไรได้ดีขึ้นนะครับ แล้วพอเราทำวิจัยเสร็จ เราจะวิเคราะห์ออกมาให้ได้ว่ามันประหยัดเงินเป็นเท่าไหร่ ประหยัดแมนเอาได้เท่าไหร่ ประหยัดเวลาประหยัดพลังงานประหยัดเอกสารอะไรเงี้ยมันแปลงออกมาเป็นเม็ดเงินได้มันก็จะชัดเจนนะครับชัดเจน แล้วมันอาจจะถูกครบไม่ครบเราค่อยไปวิเคราะห์ในบทที่ 5 ว่า จากข้อมูลที่ได้มามีข้อจำกัดอย่างนี้มันเลยทำให้ด้วยประเด็นมันเฉพาะประเด็นศึกษานี้นะ ควรจะแนะนำทำอะไรต่อไปให้แม่นขึ้นก็ได้อย่างเงี้ยได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียเนาะแล้วเราจะยื่นขอโครงการวิจัยภายในกัน เอาตังค์มาใช้คนละ 50,000 บาท เอาไปให้เด็กๆลงทะเบียนแล้วเราก็มาเป็นค่าใช้จ่ายของเรา แล้วก็ได้งานออกไปใช้จริง สร้างเครือข่ายกับภาคอุตสาหกรรมทำไป 2-3 ปีซ้ำๆผมว่าเราก็จะเป็นที่พึ่งให้เขาละนะครับโอเคครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับก่อนจากกันแบบนี้ถ่ายรูปกันต้องขอบคุณอาจารย์เด่นชัยด้วยนะมีอินพุตที่ดีมากเลยนะครับดีมากเลยเพราะว่าในเชิงลึกอาจารย์สุบินด้วยนี่เป็นหัวหน้าทีมเลยคนดูเรื่องทุนวิจัยนะครับอาจารย์สุบินตัวอาจารย์สุบินนะครับเราก็มาปั้นกันนะครับโอเคถ้ามีอะไรก็คุยกันมาในห้องไลน์เราก็ได้นะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันหน่อยขอบคุณมากครับ